บสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงด้วยรอยยิ้มของผมนะครับคุณผู้ชมแต่ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ชมรายการอยู่นะครับอาจจะยิ้มไม่ออกในช่วงนี้เพราะว่าเราจะรวยกันจนไม่ไหวแล้วใช่หรือไม่อันนี้ผมอาจจะพูดในสิ่งที่ท่านนายกเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเราจะรวยกันไม่ไหวแล้วแต่สถานการณ์ความเป็นจริงณตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมครับไฟที่มันเกิดขึ้นไฟสงครามที่เกิดขึ้นตะวันออกกลางตอนนี้ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบหนักเลยนะครับและผมบอกได้เลยนี่คือข้อสอบอันหนักหน่วงของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศปกติเวลารัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะมีคำว่า honeymoon period ถูกต้องไหมฮะ honeymoon คือทุกอย่างนะช่วงต้นๆนี่ก็จะแบบโอเคสบายๆนะครับแหมหวานแหววผมบอกได้เลยนะครับ honeymoon period ของรัฐบาลชุดนี้ไม่มีเลยฮะไม่ใช่ว่าหมดไปแล้วนะคือไม่มีเลยด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับสินค้าก็นะครับพาเรทกันขึ้นราคาตอนนี้ถุงพลาสติกขึ้นราคาไป 40% นะครับปั๊มน้ำมันต่างๆนะฮะก็ทยอยกันแห้งขอดนะฮะน้ำมันหมดเขาอ้างอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับคนต่อแถวกันนะเติมน้ำมันเนี่ยรอกันเป็นชั่วโมงจนเกิดอาชีพใหม่ครับอาชีพรับจ้างเติมน้ำมันแล้วนะครับที่ได้ข่าวมาคือเติมคิวละ300 บาทนี่คือค่าจ้างของเขานะครับราคาน้ำมันนี่ต่างหากนะครับการตรึงราคาน้ำมันดีเซลคุณผู้ชมครับมันจะทะลุแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับมันตรึงไม่ไหว15 วันแล้วใช่ไหมครับเอาละทางรัฐบาลเองก็บอกนะว่าจะค่อยๆปรับราคาขึ้นนะฮะดีเซลท่านพิพัฒน์ราชกิจประการท่านก็บอกนะครับว่าจะพยายามไม่ให้เกินราคาลิตรละ33 บาทแต่กองทุนน้ำมันที่เข้ามาอัดฉีดที่เข้ามาตรึงราคาตรงนี้สิครับสำหรับแค่ดีเซลเนี่ยโทษนะครับใช้คำว่าล่อไปแล้วเนี่ยลิตรละ20 บาทนะฮะตอนนี้จ่ายออกไปนะฮะวันละเป็นพันกว่าล้านบาทในการที่จะสนับสนุนเรื่องของราคาน้ำมันนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้น2 สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่อิหร่านแต่ตอนนี้ผลกระทบมันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมและยังมีข่าวด้วยนะฮะว่ารถบรรทุกนะเขาบอกว่ารวมตัวกันจะไปรวมตัวที่หน้าท่าเรือแหลมฉบังกันเขาบอกว่าน่าจะเป็น1,000 คันในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อที่จะประท้วงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาไม่ไหวกันแล้วครับราคาน้ำมันไม่ไหวน้ำมันก็ไม่มีนะฮะคุณผู้ชมครับเอาแหละกู้ภัยเองนะฮะแม้แต่วัดเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับรถก็ออกกันไม่ได้ฉุกเฉินก็ต้องดูเคสว่าเคสไหนฉุกเฉินจริงๆถึงจะออกรถไปรับนะครับคุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันเราจะมาวิเคราะห์ทั้งหมดนะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกับคุณผู้ชมทั้งหมดแต่เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะยังไม่ต้องตื่นตระหนกสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าอย่าเพิ่งตระหนกใจเย็นๆสถานการณ์ควบคุมอยู่น้ำมันได้อีก90 วันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามาพูดคุยครับท่านแรกครับให้เกียรติกับรายการมาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์เอเชียแปซิฟิกศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรจน์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพันธ์โปร่งจิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการอิสระนะครับคุณนาคุณตากันดีฮะอาจารย์ศิโรจน์ครามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องของทรัมป์ก่อนดีไหมครับอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์พรพันธ์ครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับคุณผู้ชมกดดันมาตลอดนี่2-3 วันแล้วนะกดดันให้ชาติพันธมิตรไม่ว่าจะในยุโรปในเอเชียนะอาจารย์ศิโรจน์พยายามกดดันยังไงฮะพยายามกดดันให้เข้ามาส่งเรือรบเข้ามาช่วยหน่อยมาช่วยเปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาให้สัมภาษณ์นะฮะเวลาประมาณสัก3-4 ทุ่มกว่า4 ทุ่ม 52 นาทีตามเวลาประเทศไทยมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกก่อนเลยนะครับท่านทรัมป์บอกว่าเรียกร้องนะฮะให้ประเทศพันธมิตรซึ่งเรียกร้องเป็นวันที่3ติดต่อกันนะครับที่พึ่งพาน้ำมันจากช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้และประเทศยุโรปเนี่ยส่งเรือรบมาหรืออย่างน้อยเนี่ยส่งความช่วยเหลือมาช่วยเปิดช่องแคบฮอร์มุสหน่อยนี่คือเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่2มันก็เกี่ยวพันกับเรื่องแรกแหละครับก็คือท่านทรัมป์นะครับก็บอกว่านะฮะสหรัฐเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากช่องแคบนี่น้อยกว่า 1% นะแล้วก็รู้สึกผิดหวังที่พันธมิตรอย่างนาโต้หลายชาติไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสเปนอิตาลีออสเตรเลียปฏิเสธที่จะเข้าร่วมภารกิจทางทหารเพราะไม่อยากถูกดึงเข้าสู่สงครามนะครับมีฟังเสียงบางช่วงบางตอนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กันหน่อยครับฟังครับ
We strongly encourage other nations whose economies depend on the Strait far more than ours. We get less than 1% of our oil from the Strait, and some countries get much more. Japan gets 95%. China gets 90%. Many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the Strait. Iran has always used that as an economic weapon, and it's not going to be able to be used very long. Numerous countries have told me they're on the way. Some are very enthusiastic about it, and some aren't. Some are countries that we've helped for many, many years. We've protected them from horrible outside sources, and they weren't that enthusiastic. And the level of enthusiasm matters to me. But they said, we'd rather not get involved. I just want the fake news media and everybody else to remember that was said, because I've been a big critic of all of the protecting of countries, because I know that we'll protect them, and if we ever needed help, they won't be there for us. I've just known that for a long period of time. We strongly encourage the other nations to get involved with us and get involved quickly and with great enthusiasm. I have that from a number of them, and I'd like to say their names, but frankly, I don't know if they would want me to or not, because maybe they don't want to be targeted. But I say, wouldn't matter if you're targeted or not, because this is a paper tiger that we're dealing with now. It wasn't a paper tiger 2 weeks ago. It's a paper tiger now. อาจารย์ทั้งสองท่านฮะดูจากสีหน้าท่าทางของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนเหนื่อยนะอาจารย์มันได้ติดตามข่าวตรงนี้ใช่ไหมดูเหมือนเหนื่อยนะอาจารย์สิโรจน์ก็ดูเหมือนเหนื่อยแต่ผมว่าที่ดูแย่กว่ามันคือผมรู้สึกดูดีเพรสนะครับดูเหมือนเศร้าๆซึมๆคือเป็นการดีเพรสของคนที่คิดว่าตัวเองทำสงครามนะครับแล้วก็ขอให้ชาติอื่นเข้ามาร่วมทำสงครามกับตัวเองแล้วทุกคนจะมาแล้วก็คนพบว่าไม่มีใครร่วมมือหรือว่าไม่มีใครทำตามที่ตัวเองอยากให้ทุกคนมาร่วมรบด้วยเลยซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีผลที่นานาชาติเขาจะปฏิเสธใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งก็คือโอเคทรัมป์พยายามจะบอกว่าทุกชาติเนี่ยที่ทรัมป์ขอมาช่วยรบมาเอสคอร์ตเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นชาติที่ได้ประโยชน์จากการขนส่งน้ำมันซึ่งก็จริงแต่ว่าชาติเหล่านั้นเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านกับอิสราเอลจนมีการปิดช่องแคบนี่ครับคนที่ทำให้เกิดสถานการณ์ซึ่งมันลามไปสู่การปิดช่องแคบการสกัดเรือบรรทุกน้ำมันคือทรัมป์มันคือปัญหาระหว่างทรัมป์กับอิหร่านแล้วทรัมป์เป็นคนไปทริกเกอร์สงครามในอิหร่านเองแล้วเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้เองทรัมป์จะมาบอกว่าทุกคนต้องลงขันกันช่วยส่งเรือรบทุกคนต้องลงขันกันช่วยส่งเรือเข้าไปเป็นบอดี้การ์ดของเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วมันเหมือนกับว่าหลายประเทศก็คงมองแบบนี้ว่าทรัมป์เนี่ยพยายามจะให้ประเทศอื่นนะครับ1มาช่วยมีส่วนร่วมในสงคราม2มีส่วนในการออกตังค์นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆในการดูแลช่องแคบแล้ว3ผมคิดว่าทรัมป์ก็อยากจะให้นะครับอิหร่านคิดว่าตัวเองเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีพันธมิตรต่างๆด้วยแต่ดูท่าทางแบบพันธมิตรไม่มีใช่ไหมอาจารย์พรพันธ์ดูแล้วก็ดูว่ามีความกังวลใจนะคะกังวลใจว่านอกจากในเรื่องของหาเพื่อนไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็สถานการณ์ที่จะเป็นไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าดูที่ไม่มีใครตอบรับเลยนะคะแล้วก็จะต้องจัดการตามที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้เยอะด้วยนะคะก็น่าจะทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องลำบากใจกับทางข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าตัวเองจะต้องไปในทิศทางไหนทั้งความเชื่อมั่นภายในประเทศรวมถึงความเชื่อมั่นจากภายนอกด้วยนะคะซึ่งก็เลยเหมือนที่คุณทินบอกว่าเลยมองเหมือนเหนื่อยเหมือนเหนื่อยน่าจะกังวลเยอะประมาณหนึ่งในอนาคตที่จะต้องวางแผนหรือว่าจะต้องดำเนินการต่อค่ะดูเหมือนโดดเดี่ยวหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเพิ่มเติมอาจารย์ศิโรจน์กับอาจารย์พรพันธ์นะครับก็คืออิหร่านเขาประกาศหลังจากที่สหรัฐแบบนี้อิหร่านประกาศเลยนะครับประกาศชัดเจนว่าหากพันธมิตรนาโต้ช่วยเหลือสหรัฐเขาบอกนะว่าประเทศเหล่านั้นที่ไปช่วยเหลือสหรัฐจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายเอาแหละหลายชาติก็ปฏิเสธเข้าร่วมยกตัวอย่างสั้นๆนิดเดียวเสริมอาจารย์พรพันธ์อาจารย์ศิโรจน์นะครับเยอรมนีพูดชัดเจนนะครับบอกว่านี่ไม่ใช่สงครามของเรามันไม่ใช่เรื่องของเรามันเรื่องของคุณแล้วก็ตั้งคำถามด้วยนะครับตั้งคำถามกลับไปที่สหรัฐอเมริกานะอาจารย์พรพันธ์ตั้งว่าอะไรรู้ไหมกองทัพเรือสหรัฐที่ยิ่งใหญ่มากนะใช่ไหมเราเวลาเราพูดถึงเรื่องของกองกำลังโอ้นี่ของเขาแบบยิ่งใหญ่อาวุธยุทโธปกรณ์
ขนาดยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วยังคุมสถานการณ์ไม่ได้เลยแล้วจะให้เราส่งเรือรบไปเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้ข้อที่หนึ่งเนาะส่วนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษครับคุณผู้ชมคุณเคียร์สตาร์เมอร์ปฏิเสธที่จะถูกดึงเข้าไปพัวพันกับสงครามเช่นเดียวกันซึ่งเนี่ยท่านเคียร์เนี่ยก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยสงครามกำลังจะขยายวงกว้างใช่หรือไม่เลยไม่อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับส่วนทางด้านยุโรปนะฮะและ EU นะฮะก็คือหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปชื่อว่าคุณคาจาคาลัสก็ออกมาแสดงท่าทีหลังจากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์บอกว่าไม่ต้องการขยายภารกิจทางทหารเข้าไปในอ่าวเปอร์เซียโดยมองว่าการสู้รบครั้งนี้ไม่ใช่สงครามของยุโรปซึ่งทั้งสองท่านก็อธิบายชัดเจนแล้วมันกลายเป็นว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกานี่คือโดดเดี่ยวนั่นหมายความว่ามีทางลงทางเดียวเขาต้องรีบจบให้เร็วใช่ไหมอาจารย์พรพันธ์มองก็อยากจะจบแต่ว่าจบแบบตามที่ตั้งใจไว้ว่าคิดว่าตัวเองน่าจะควบคุมหรือว่าเป็นผู้ที่สามารถที่จะทำอย่างที่ต้องการได้ แต่ว่าจนมาถึงวันนี้10 กว่าวัน 15 วันนะคะครึ่งทางที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกเอาไว้ว่าจบภายใน4 สัปดาห์อาจจะจบใน4 สัปดาห์เนี่ยมันไม่มีเขาลางนั้นเลยยังไม่เห็นภาพว่าจะจบในขณะที่ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามหาทางลงหาทางออกหรือว่าจะชักชวนก็ตามหรือว่าตั้งคำขู่หลายๆประเทศด้วยนะคะถ้าไม่ช่วยคุณจะต้องได้รับอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่งดูตรงนี้ก็มองว่าคงหาทางที่มันน่าจะยากอยู่ในเวลานี้เพราะว่าทุกคนออกมาปฏิเสธหมดนะคะแล้วก็ความที่บอกว่าไม่อยากจะทำให้สงครามขยายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกเขาต้องการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอไม่อยากจะให้ทำให้สงครามขยายการที่ไปชวนใครต่อใครมาเนี่ยแน่นอนเขาไม่เข้ามาด้วยอยู่แล้วค่ะนั่นหมายความว่าอาจารย์วิเคราะห์เพิ่มเติมเดี๋ยวถามอาจารย์ศิโรจน์ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าอำนาจหรือว่าบารมีของทรัมป์ในสายตาของประเทศที่เขาปฏิเสธถึงแม้จะเป็นพันธมิตรก่อนหน้านี้คือเขาไม่ได้มองว่าทรัมป์เขาอาจจะไม่ได้มองในแง่ของอำนาจหรือบารมีแต่เขามองในเรื่องของว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันส่งผลกระทบต่อคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมหรือว่าผลไม่ว่าจะเรื่องของราคาน้ำมันไม่ว่าจะเรื่องของค่าครองชีพหรือว่าการที่จะต้องถูกดึงเข้าไปในสงครามซึ่งมันคือการมันไม่ใช่สงครามแค่ในเรื่องของยุทโธปกรณ์มันไม่ใช่แค่สงครามกำลังคนแต่ว่ามันคือเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็กระทบกับคนทุกภาคส่วนซึ่งสิ่งนี้ทุกประเทศเขาไม่ได้อยากจะเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจของโลกซึ่งเป็นอยู่ในขณะนี้ด้วยนั่นถ้าผมขยายความนิดนึงคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าปากท้องสำคัญมากกว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนถูกต้องไหมฮะต้องเริ่มว่าตอนแรกเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยถูกไหมคะคือหมายถึงว่ายุโรปก็ตามหรือชาติต่างๆเขาไม่ได้อยากจะไปทำสงครามกับอิหร่านหรือไม่ได้ว่ามีอิหร่านมีจุดชนวนอะไรขึ้นมาแต่ว่าอยู่ดีๆเกิดสงครามขึ้นแล้วเอาทุกคนเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ดึงไปหมดเนี่ยมันก็คงไม่น่าจะใช่ค่ะอาจารย์ศิโรจน์จะเพิ่มเติมตรงนี้ผมว่าความสัมพันธ์ของยุโรปกับอเมริกาเดิมก็ไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่ามุมมองอเมริกาตั้งแต่เริ่มประเทศเนี่ยก็มองว่ายุโรปเนี่ยเป็นพื้นที่ของพวกที่เป็นอาณานิคมนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นแบบเดียวกันมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่ผมคิดว่าพอทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์ของสหรัฐในยุคทรัมป์กับยุโรปโดยเฉพาะยิ่งสหภาพยุโรปเนี่ยมันแย่ลงไปอีกความสัมพันธ์กับนาโต้ก็แย่ลงไปอีกนะครับทรัมป์เป็นคนที่มองว่าองค์กรลักษณะนี้เป็นองค์กรซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับเป็นองค์กรที่หลายครั้งเราได้เห็นทรัมป์นะครับพูดว่าตัวเองต้องซัพพอร์ตนาโต้อย่างไรตัวเองต้องซัพพอร์ตองค์กรอย่าง UN หรือว่าแม้กระทั่งองค์กรลักษณะเดียวกันอื่นยังไงเมื่อกี้คำสปีชของทรัมป์นี่ก็พาดพิงองค์กรที่บอกว่าเป็นเปเปอร์ไทเกอร์คือทรัมป์เนี่ยเป็นคนซึ่งมีลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรที่เป็นองค์กรลักษณะglobal governance แบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมว่าโดยพื้นฐานเนี่ยยุโรปเขาไม่โอเคกับทัศนคติของทรัมป์อยู่แล้วถ้าอาจารย์พูดในประเด็นนี้มันทำให้ผมนึกถึงว่าคือก่อนหน้านี้เขาพูดวิจารณ์หนักเนาะถ้าสมมติเกิดเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะมีพันธมิตรมากกว่านี้อาจจะมีพันธมิตรมากกว่านี้ปากคาเสียอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมคิดว่าใช่นะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของอเมริกายุคทรัมป์ยุคริพับลิกันซึ่งขวาจัดนะครับแล้วพอขวาจัดมากเนี่ยมุมมองต่อองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นนาโต้ไม่ว่าจะเป็น UN หรืออะไรก็ตามทรัมป์มองว่าองค์กรเหล่านี้เป็นหนี้บุญคุณตัวเองทรัมป์มองตลอดว่าอเมริกาเนี่ยต้องช่วยนาโต้ในการทำเรื่องยูเครนต่างๆนะมันสปีชต่างๆของทรัมป์มันไม่เคยดูจาก mindset นี้ฉะนั้นทีนี้พอคุณไปพูดอย่างนี้กับยุโรปซึ่งเขาก็ถือว่าเขาก็โอเคแต่ละประเทศรวมกันเนี่ยเขาอาจจะแต่ละประเทศอินดิวิโดเขาสู้ทรัมป์ไม่ได้แต่ในความเป็นยุโรปเนี่ยเขาก็สู้ได้
เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นครับว่าตั้งแต่ทรัมป์แข่งก้าวกับยุโรปเนี่ยยุโรปก็แข่งใส่ทรัมป์คือผมว่าสปีชของผู้นำเยอรมันเนี่ยจริง ๆ แรงนะครับคือผู้นำเยอรมันไม่ได้บอกแค่นี้ไม่ใช่สงครามของเรา แต่ถามไปด้วยว่าทรัมป์ช่วยบอกหน่อยว่าคุณทำสงครามทั้งหมดไปเพื่ออะไรเป็นมาถามอย่างนี้เลยนะครับว่าทรัมป์บอกหน่อยว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ในอิหร่านช่วยบอกหน่อยว่าทำสงครามทั้งหมดไปเพื่ออะไรแล้วผมคิดว่าตอนนี้ยุโรปทั้งหมดเอกฉันท์แล้วนะครับเยอรมันก็ตอบโต้ทรัมป์ค่อนข้างแรงอิตาลีเดนมาร์กก็แรงสเปนแรงก่อนเพื่อนแล้วแม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ยังรีรอเลยว่าจะซัพพอร์ตทรัมป์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ทรัมป์โดดเดี่ยวนะครับไม่ใช่แค่โดดเดี่ยวในแง่การทหารแต่โดดเดี่ยวในแง่การเมืองระหว่างประเทศด้วยเพราะอย่าลืมว่าสงครามครั้งนี้มันไม่เหมือนสมัยบุชที่บุกอิรักเขาคุยกันก่อนหานั่นคือการสมัยบุชเนี่ยนะครับทำสงครามในนามของการสร้าง New World Order ระเบียบโลกใหม่นะครับแล้วก็บอกว่าจะต้องการทำให้ rule of law นะครับอยู่เหนือ rule of the jungle แต่ของทรัมป์ไม่ใช่ทรัมป์ทำให้ rule of the jungle คือการปกครองของกษัตริย์ทรัมป์อยู่เหนือการปกครองของกฎหมายโลกมันกลับตลปัดกันไงครับตอนนี้สถานการณ์เป็นประมาณนี้นะครับเหมือนทรัมป์จะโดนโดดเดี่ยวนะฮะอาจารย์พรพันธ์อาจารย์ศิโรจน์คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่ต้องขบคิดนิดนึงนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับสถานทูตเป็นสถานที่อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเพราะอะไรครับล่าสุดครับสถานทูตสหรัฐในกรุงบักแดดซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศอิรักเนี่ยถูกโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธในระยะประชิดเลยนะครับก็คือห่างไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะคำถามก็คือนี่คือเป็นภาพสะท้อนหรือเปล่าว่าไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของโลกถ้าเป็นพันธมิตรเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกากำลังจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยรวมถึงประเทศไทยด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาฟังการวิเคราะห์นะฮะรวมถึงน้ำมันที่มันขาดแคลนคุณผู้ชมครับเราขาดจริงหรือเปล่าจริงๆผมคุยกับอาจารย์พรพันธ์นอกรอบเนี่ยได้ข้อมูลว่าจริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ทำไมเรายังรู้สึกว่ามันไม่พอพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์และอาจารย์พรพันธ์นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเราถามว่าคุณได้รับผลกระทบจากสงครามตะวันออกกลางหรือยังนะครับผลกระทบทางอ้อมก็คือเรื่องของชีวิตการไปอยู่ตอนนี้นะฮะเข้ามาดูโหวตนี่รู้สึก 8-90% ก็เป็นคำตอบที่เอกฉันท์นะได้รับ น่าจะได้กันทุกคน ได้รับกันทุกคน น่าจะโดนกันทุกคน ขนาดผมเป็นคนไม่มีรถผมยังเดือดร้อนเลยครับ า ผมไปซื้อปุ๋ย ฮะ กักตุนไว้เพราะผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ แล้ว ปรากฏว่ามันกระทบแค่ปุ๋ยเคมี ผมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไม่กระทบเท่าไหร่ โอเค แต่ นะ ตื่นตูมไปด้วย แต่ทุกคนโดนทุ่นหน้านะฮะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ก่อนที่จะมาพูดคุยเรื่องของราคาน้ำมัน แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่มันได้ดูเหมือนทำไมมันขาดหายไปจากประเทศไทยนะทั้งที่ดูแล้วรัฐบาลก็บอกว่ามีตั้ง90 วันเนาะสำรองตั้ง90 วันแต่ทำไมคนต่อแถวแล้วมีอาชีพใหม่ด้วยนะรับจ้างเติมน้ำมันคุณผู้ชมครับไปดูที่ UAE ก่อนนะฮะ UAE ก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับประกาศปิดน่านฟ้าชั่วคราวนะฮะก็คือประมาณ 7:45 นาทีวันนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทย UAE ประกาศปิดน่านฟ้าชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่ามีภัยคุกคามจากขีปนาวุธและโดรนของอิหร่านนี่นะฮะโดยอิหร่านมองว่า UAE เป็นพื้นที่สนับสนุนสหรัฐในการโจมตีตนเองจึงทำให้ UAE ตกเป็นเป้าหมายนะฮะซึ่งหลังจากที่ปิดน่านฟ้าได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจเปิดน่านฟ้าหลังประเมินสภาพปฏิบัติการและความมั่นคงอย่างรอบด้านแล้วยืนยันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์เพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดคำถามก็คืออิหร่านตั้งใจจะทำลายหัวใจของเส้นทางการบินและขนส่งที่สำคัญจุดหนึ่งของโลกเลยนะอาจารย์พรพันธ์อาจารย์ศิโรจน์ก็คือ UAE เนี่ยอันนี้เป็นความพยายามบีบให้ไม่มีประเทศไหนกล้าเป็นพันธมิตรกับสหรัฐใช่หรือไม่แล้วสุดท้ายครับผมถามอาจารย์พรพันธ์และอาจารย์ศิโรจน์คำถามเดียวกันก็คือว่าแล้วอิหร่านเขาไม่กลัวหรอว่าถ้าไปบีบหลายๆประเทศเยอะๆเขารวมตัวกันแล้วมาถล่มตัวเองอาจารย์พรพันธ์วิเคราะห์ยังไงครับในการที่จะไปทำลายหัวใจเส้นทางการบินค่ะในส่วนของการทำลายเส้นทางการบินหรือว่าทำลายในเรื่องของเศรษฐกิจของ UAE นะคะถ้าดูตรงนี้จะพบว่าอิหร่านบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะในส่วนแรกคือบอกแล้วว่าใครที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาใครที่เป็นพันธมิตรของอิสราเอลก็จะได้รับผลอย่างชัดเจนนะคะซึ่งถ้าในมุมหนึ่งก็ต้องมองว่าอิหร่านเขาแจ้งหรือเขาบอกแล้วล่ะแล้วถ้าคุณยังทำอยู่ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่เขาบอกว่าเขาได้ประกาศแล้วนะคะแต่ถามว่า
ตั้งใจไปทำลายเศรษฐกิจหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจไปทำลายในเรื่องของหัวใจสำคัญการคมนาคม โดยเฉพาะสนามบินต่างๆนะคะก็จะอิหร่านทำลายในหลายที่นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำลายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทหารนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ไม่ว่าจะดูไบเองก็ตามอาบูดาบีก็ตามนะคะหรือที่ต่างๆใน UAE เนี่ยก็จะเห็นว่าฐานทัพของสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่าได้รับการสนับสนุนหรือว่าความร่วมมือจาก UAE ที่เป็นฐานทัพของตัวเองอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกมองว่าอิหร่านเขาต้องบอกแบบนั้นเพื่อที่ว่าเป็นการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการรุมหรือว่าประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิหร่านหรือว่าไม่ได้มีปัญหากับอิหร่านเนี่ยจะเข้ามาในสงครามครั้งนี้เพราะฉะนั้นถ้าแต่ละประเทศยืนหยัดนะคะยืนหยัดในจุดยืนที่บอกว่าตัวเองจะไม่เกี่ยวข้องในสงครามก็จะไม่ได้รับการโจมตีหรือว่าอิหร่านเขาก็คงจะไม่ส่งโดรนหรือว่าขีปนาวุธไปโจมตีนะคะแต่ว่ายังไงซะก็ตามในภาวะสงครามนะคะแต่ละประเทศก็มองว่าอันนี้มันคือการปกป้องตัวเองเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ตัวเองจะปกป้องอิหร่านส่งอาวุธมาหรือตัวเองถูกโจมตีก็มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมองในแง่ที่ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะขณะที่ UAE ก็ต้องปกป้องทั้งอธิปไตยทั้งประชาชนของตัวเองนะคะหรืออิหร่านเองก็บอกว่าถ้าเกิดคุณร่วมมือหรือคุณลุมกันเนี่ยฉันก็ไม่ยอมนะคะแต่ถ้าเราดูในภาพรวมนะคะใน UAE ก็ตามเนี่ยในพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้วกันนะคะก็ไม่ได้รับผลกระทบแบบว่ารุนแรงหรือว่า100%เพราะเขาก็จะเป็นเป้าที่อิหร่านเขามองว่าอันนี้แหละคือเป้าที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทหารนะคะตรงนี้ในส่วนแรกนะคะในส่วนที่สองก็คือว่าเป็นการบีบที่จะทำให้ไม่อยากให้ไปร่วมกับสหรัฐไม่อยากให้ไปร่วมไม่อยากให้เกี่ยวข้องซึ่งอันนี้มันคือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่อิหร่านคือเขาถูกโดดเดี่ยวมาโดยตลอดนะครับมันเป็นสิ่งแน่นอนแล้วว่าไม่มีใครที่จะเข้าข้างอิหร่านในภาวะแบบนี้หรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้ในภาวะปกติก็ยังไม่ได้มีใครที่จะเข้าข้างเขาอยู่ฝั่งอิหร่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่อิหร่านพยายามที่จะจำกัดนะคะจำกัดฝ่ายตรงข้ามหรือจำกัดคนที่จะเข้ามาโจมตีตัวเองได้ว่ามีใครนะคะแล้วก็การโดดเดี่ยวแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยสุดท้ายแล้วแต่ละรัฐหรือว่าแต่ละประเทศนะคะมีเป้าประสงค์หลักๆจริงๆนะคะก็คือ1เพื่อความปลอดภัยของตัวเองถึงได้มีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่นะคะแต่พอถึงเวลาจำเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่าเป็นการนำชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มมีความหวาดระแวงกันหลายๆประเทศที่จะไม่ทำให้ตัวเองเป็นเป้าหรือว่าไม่ทำเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องถึงทั้งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่ก็พยายามที่เราจะเห็นว่าตั้งแต่วันแรกจนมาถึงตอนนี้ค่ะสถานการณ์ไม่ได้เบาลงหรือว่าไม่ได้รุนแรงขึ้นแต่ว่าพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศในประเทศรอบอ่าวทั้งหลายเนี่ยเริ่มที่จะค่อยๆยับยั้งชั่งใจนะคะมีความลดความรุนแรงหรือว่าการสนับสนุนหรือว่าการออกมาตอบโต้ต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะเขามองในระยะยาวแล้วว่ายังไงสหรัฐก็ไม่มีความชอบธรรมในการที่จะไปทำอะไรกับอิหร่านไม่ความเสี่ยงไม่คุ้มกันมากกว่านะคะความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจความเสี่ยงในหลายๆเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองการที่UAE ปิดสนามบินหรือปิดเพราะว่าเขาถูกโจมตีเพื่อเคลียร์ความปลอดภัยหลายๆด้านนะครับก็จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ค่ะพอดีผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อน2คนที่อยู่ UAE คนนึงอยู่ดูไบอีกคนนึงอยู่อาบูดาบีคนที่อยู่อาบูดาบีเป็นนักบินเป็นกัปตันอยู่นะครับเขาก็ต้องใช้ชีวิตที่นั่นนะฮะเขาก็บอกเขาใช้ชีวิตปกติแล้วบอกให้เป็นยังไงบ้างอ๋อไอ้ที่มันยิงกันมันก็เป็นจุดเป็นตามแบบยุทธศาสตร์มันผมก็ตีกอล์ฟตอนนี้ก็ไม่ได้บินเขางดบินไงเขาไม่ให้บินก็ตีกอล์ฟส่วนอีกคนนึงอยู่ดูไบก็เป็นนายแบ็คเป็น financial ทำเรื่องของการเงินใช่ไหมเขาก็พาลูกไปตีเทนนิสเขาบอกทุกอย่างก็ปกติแต่เมื่อ 2-3 วันก่อนเขาบอกว่ามีระเบิดลงที่สนามบินแต่เขาก็ไม่ได้รับมันแค่ลงที่สนามบินก็ไม่มีใครได้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากตรงนั้นอันนี้คือสถานการณ์ที่ผมติดตามเพื่อนที่อยู่ที่ UAE คราวนี้อาจารย์ศิโรจน์จะเพิ่มเติมตรงนี้หรือมุมมองของอาจารย์ศิโรจน์มองอย่างไรในการที่จะกีดกันไม่ให้คนพ
พยายามที่จะไปร่วมกับสหรัฐหรือเปล่า โดยที่อิหร่านป้องกันตัวเองในการอย่านะเหมือนขู่อะเอางี้ดีกว่าเหมือนขู่นะ ผมว่าก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอิหร่านมีการประกาศล่วงหน้านะครับผมเข้าใจว่ากรณี UAE เนี่ยอิหร่านประกาศสัก3 วันก่อนแล้วนะครับว่าอย่างน้อยมีพื้นที่เป้าหมาย 3 พื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ท่าเรือนะครับมีท่าเรือฟูจายราแล้วก็ท่าเรือคาลิฟะและอีก ครับ ท่าเรือหนึ่งที่เป็นพอร์ตสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านประกาศแล้วว่าเขาเล็งพื้นที่ไหนนะครับและเหตุผลที่เขาบอกเขาเล็งเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าพื้นที่เหล่านั้นเนยเป็นพื้นที่ซึ่งมี military operation ของสหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเขาประกาศ 2 ในการประกาศเนี่ยเขาย้ำชัดเจนว่าเขามีสเตทเมนต์ว่าเขาล็อกเป้าตรงที่มีบุคลากรแล้วก็ปฏิบัติการทางทหารนะครับ3ในแง่ยุทธวิธีเนี่ยมันน่าสนใจไม่ได้แปลว่าผมเชียร์เขานะครับแต่น่าสนใจว่าตอนแรกเขาประกาศว่าเขาจะล็อกเป้าเฉพาะพอร์ตคือท่าเรือ แต่อยู่ดีมันไปโผล่ที่สถานทูตด้วย ซึ่งไม่ได้ประกาศไว้ล่วงหน้าแสดงว่าตอนนี้อิหร่านเขาก็มีพื้นที่เป้าหมายค่อนข้างชัดเจนว่าในกรณีประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งUAE ซึ่งมีความร่วมมือกับสหรัฐมากจริงนะครับในการโจมตีอิหร่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเบสให้บุคลากรทางทหารของสหรัฐไปอยู่เนี่ยนะครับผมว่าอิหร่านก็คงจะต้องส่งสัญญาณเตือนว่า UAE จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน UAE มันก็เป็นสิ่งที่นาโต้คงเห็นยุโรปก็คงเห็นว่าถ้าเราไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้เราจะเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เกี่ยวดีกว่า แล้วจริงๆเป้าหมายของการตั้งนาโต้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการไปรบในอิหร่านอยู่แล้วใช่ไหมเป้าหมายของนาโต้คือการปกป้องแอตแลนติกเหนือมันถึงเป็นสนธิสัญญาปกป้องนอร์ทแอตแลนติกไงครับแล้วตะวันออกกลางนะครับอิหร่านมันนอร์ทแอตแลนติกตรงไหนคือทรัมป์ต้องไปเรียนภูมิศาสตร์ใหม่ก่อนนะครับเวลาก่อนที่ทรัมป์จะบอกให้นาโต้ไปช่วยรบกับอิหร่านเนี่ยคุณช่วยอ่านสนธิสัญญาก่อนว่านาโต้นอร์ทแอตแลนติกมันแปลว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่นอร์ทแอฟริกานะครับมันคือนอร์ทแอตแลนติกนะครับ หรือเขาเข้าใจว่าโลกใบนี้คือสหรัฐอเมริกาอย่างเดียว ก็เป็นไปได้ผมถึงบอกไงครับว่าคือเราเห็นเวลาทรัมป์หรือว่าอเมริกาในยุครีพับลิกันขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในสมัยก่อนก็เป็นนิกสันกับสงครามเวียดนามนะครับหรือว่าในสมัยบุชก็เป็นสงครามอิรักนะครับสงครามอ่าวเปอร์เซียอะไรต่างๆ แต่ว่าในสงครามในอดีตอย่างยิ่งในกรณีสงครามอิรักเดสต์สตอร์มเนี่ยมันเป็นสงครามที่ทำในนามสหประชาชาตินะครับสหรัฐขอมติสหประชาชาติก่อนแล้วก็มีความพยายามจะพรูฟให้โลกเห็นว่าอิรักเนี่ยมีการก่อการร้ายหรือมี อาวุธร้ายแรง weapon of mass destruction นะครับยังไงบ้างแล้วก็มีมติของคณะมนตรีความมั่นคง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ คราวนี้มันเป็นสงครามที่ทรัมป์ประกาศเอง โอเค โลกไม่ได้เกี่ยวข้องความต่างมันอยู่ตรงนี้ไงครับ พอโลกไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ใครที่เป็นพันธมิตรสหรัฐอเมริกาก็ต้องระวังตัวนิดนึงหรือเปล่า เพราะมันคือ ไแ เรื่องของคุณเองแล้วไง ถูกต้องไหมแต่ว่าสถานทูตอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะสถานทูตสหรัฐไม่ปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสถานทูตสหรัฐย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะในกรุงแบกแดดนะครับเมื่อเช้าวันนี้ก็คือเมืองหลวงของประเทศอิรักเนี่ยถูกโจมตีโดยโดรนและขีปนาวุธในระยะประชิดนะฮะห่างเพียงประมาณสัก 500-600 เมตรเท่านั้นนะครับนี่มันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจุดไหนก็ตามที่ไหนก็ตามนะฮะนั่นหมายความว่าถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐกำลังจะกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยใช่หรือไม่อาจารย์ศิโรจน์มองไงฮะนี่คือตัดภาพมาที่ประเทศไทยด้วยนะ ใช่ผมว่าอันนี้ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าในเคสของสถานทูตเนี่ยนะครับระบบอินเตอร์เซปมันทำงานไม่ได้ไง500-600 เมตร เรานึกว่ามันก็เหมือนไกล แต่ถ้าเกิดอิหร่านขยับให้มาใกล้ขึ้นอีก500 เมตรมันก็โดนแล้วนะ โดน เพราะฉะนั้นวันนี้มันคือการขู่มันยังไม่ใช่ของจริงนะครับว่าเราสามารถจัดการคุณในระยะ500 เมตรจากคุณได้500 เมตรเนี่ยโหบินทางอากาศเนี่ยผมว่า2 นาทีก็ถึงแล้วก็ระบบอินเตอร์เซประบบรบกวนระบบการป้องกันภัยเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายแล้วผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ไทยก็ต้องวางท่าทีให้ดีด้วยโชคดีที่ไทยยังค่อนข้างระมัดระวังนะครับแต่ผมคิดว่าการระวังของเราในสเตทเมนต์ของเราในเวทีโลกก็ยังไม่ชัดนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้ชัดก็คือว่าเรามีจุดยืนที่อยากจะเห็นการกลับไปหยุดยิงนะครับการกลับไปสู่กระบวนการเจรจาผมคิดว่าการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงซีสไฟร์นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียกร้องได้นะครับแล้วถ้าเราเรียกร้องเนี่ยเราจะไม่ถูกคอรหาเลยจากสหรัฐหรือจากอิสราเอลหรืออิหร่านว่าประเทศไทยแย่มากคุณเรียกร้องให้มีการหยุดยิงหรือประเทศไทยแย่มากที่เรียกร้องให้มีการเจรจาผมว่าอันนี้บทบาทนี้ไทยยังไม่ทำแล้วผมคิดว่าถ้าเราทำนะครับเราจะกลายเป็นฮีโร่เราจะสามารถรีแบรนด์คือรัฐบาลเนี่ยชอบบอกว่าอยากจะให้ไทยอยู่ในสเปกตรัมของโลกในเลนส์ของโลกแต่ถ้าเราอยากจะทำเนี่ยเราต้องมีสเตทเมนต์ที่มันใหญ่ระดับโลกนะครับซึ่งตอนนี้เราไม่มีไอ้สเตทเมนต์ระดับโลกที่ผมว่าคนอยากได้ยินคือ1ใครจะเป็นคนบอกว่าทางออกสงครามมันจะเป็นยังไงซึ่งไทยเนี่ยพูดได้นะครับ1เราคิดว่าควรจะมีการหยุดยิง2เปิดพื้นที่ให้มาเจรจากันในประเทศไทยเพราะว่าเราในแง่ภูมิศาสตร์เราก็ไกลกับทั้งอิหร่านทั้งสหรัฐซึ่งถ้าเราทำเนี่ยนะครับผมคิดว่าสปอตไลท์เนี่ยจะมาอย่างประเทศไทยแต่ปัญหาคือนายกไทยรัฐมนตรีไทยเนี่ยกล้าทำหรือเปล่ารอเลือกโหวตนายกก่อน
ไม่ประกาศได้เลย ที่ 19 รักษาการทำได้ ตอนนี้รักษาการ รักษาการก็เทได้ โอเคอาจารย์พรพันธ์มองในประเด็นนี้ไงครับในประเด็น มอง เรื่องของ ใน จุดยืนของไทยเองก็ดีนะครับแล้วก็สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐไม่ปลอดภัย ก็ตั้งแต่เริ่มแรกของเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยนะคะเราจะเห็นว่าภาพของกฎระเบียบกติกาสงครามเนี่ยมันไม่มีเลยการโจมตีการทำการสังหารผู้นำประเทศหรืออะไรมันไม่มีระเบียบกฎอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของสงครามที่มันดำเนินอยู่ตอนเนี้ยมันไม่มีทิศทางนะคะมันไม่มีทิศทางว่าเป็นยังไง แม้แต่สถานที่ที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยอย่างเช่นสถานทูตก็ยังมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะเป็นสิ่งที่น่าสนใจในที่คือว่าในไม่ว่าจะรัฐบาลหรือว่าทุกภาคส่วน โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะคะก็คือความเปราะบางต่างๆ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราถูกดึงเข้าไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะว่าการที่เราถูกดึงหรือว่าถูกเข้าไปเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะประเด็นที่ 2 ก็คือว่าในการแสดงจุดยืนของตัวเองเนี่ยนะคะเห็นด้วยกับท่านอาจารย์ศิโรจน์นะคะว่าเราควรจะต้องชัดเจนนะคะแต่ว่าชัดเจนในที่นี้คือชัดเจนที่เป็นประโยชน์กับประเทศนะคะชัดเจนที่จะทำให้เราเนี่ยได้โอกาสนะคะเราไม่ได้ฉวยโอกาสแต่ว่าเราต้องการที่จะทำให้เราทั้งมีพื้นที่ในเวทีโลกนะคะในขณะเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเซฟชีวิตเซฟทุกอย่างนะคะให้โลกกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนเราต้องแสดงจุดยืนของเราว่า 1. เราเป็นกลางอันที่ 2 เราต้องการอนาคตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือสันติภาพไม่ว่าสันติภาพจะเป็นการหยุดยิงหรือจะการเจรจาหรืออะไรก็ตามที่เราควรจะต้องทำตรงจุดนี้นะคะเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์อย่างยิ่งเลยว่า 1. เราต้องชัดเจนนะคะชัดเจนว่าเราเป็นกลางเราต้องไม่เข้าข้างใครอันที่ 2 ก็คือว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็สามารถที่จะแสวงหาแนวทางหรือว่าเราสามารถที่จะร่วมมือนะคะในเวทีโลกก็ได้หรือว่าในหลายๆภาคส่วนที่เราสามารถที่จะทำได้ค่ะ เราต้องชัดเจนเนาะ ต้องชัดเจนก่อน ชัด ค่ะ เจนนะฮะแต่ความชัดเจนของรัฐบาลก็อยากจะชัดเจนเหมือนกันให้เรื่องของน้ำมันจริงๆเขาก็ชัดเจนนะเขาบอกว่าอย่าตื่นตระหนกนะฮะอยู่ได้ 90 วันถูกต้องไหมครับแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมครับคุณรู้ไหมฮะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในวิกฤตขาดแคลนน้ำมันหนักขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ยังไงรัฐบาลจะไปยังไง เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์พรพันธ์ด้วยนะครับเพราะผมคุยกับอาจารย์พรพันธ์ก่อนเข้าในรายการนะเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตน้ำมันจริง ๆ แล้วเนี่ยเราขาดน้ำมันจริงเหรอน้ำมันขาดจริงเหรอเราไม่มีจริง ๆ เลยเหรอพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด ครับมากันต่อนะครับรายการโถไปเถียงครับอยู่อาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์พรพันธ์คุณผู้ชมครับคราวนี้ปัญหาเรื่องของน้ำมันเดี๋ยวจะเข้าในช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะปูพื้นให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับว่าประเทศไทยของเราตอนนี้เจอกับวิกฤตน้ำมันหนักหนาขนาดไหนนะอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์พรพันธ์นะครับคืออย่างนี้ฮะต้นตอเราจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในต้นตอหรือเปล่าก็คือนโยบายของรัฐบาลนะครับที่อุ้มราคาน้ำมันเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่เขาอุ้มเฉพาะปั๊มน้ำมันแบรนด์ใหญ่ๆถูกต้องไหมครับเป็นค้าปลีกเนาะคุณผู้ชมครับแต่ปล่อยให้พวกปั๊มหลอดอะปั๊มอะไรปั๊มหยอดเหรียญนะครับตอนนั้นเงินไม่มีอุดหนุนนะครับนั่นหมายความว่าราคามันก็จะขึ้นนะฮะพอราคาขึ้นปุ๊บเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในไกลพื้นที่ที่อาจจะใช้พวกปั๊มน้ำมันที่เป็นน้ำมันหลอดน้ำมันหยอดเหรียญเนี่ยเขาจะต้องเผชิญชะตากรรมด้วยตัวเองคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งชาวบ้านต่างจังหวัดต่างๆนะครับที่ไปพึ่งหวังน้ำมันแบบเนี้ยก็เลยแห่กันมาแย่งเติมน้ำมันที่เป็นแบรนด์แบบนี้แหละครับถูกต้องไหมฮะเพราะว่าไอ้แบรนด์แบบนี้ราคามันถูกไงรัฐบาลมันอุ้มอยู่ถูกต้องไหมฮะพอเข้ามาเติมปุ๊บนั่นแหละครับความต้องการมันพุ่งขึ้นฮะพุ่งขึ้น 5-7 เท่านะฮะนั่นหมายความว่าอะไรครับรถส่งน้ำมันมันก็วิ่งกันหัวหมุนเติมก็ไม่ทันก็กลายเป็นเหตุการณ์นี้แหละครับขออภัยในความไม่สะดวกน้ำมันหมดนี่นะครับจนเกิดภาวะน้ำมันเกลี้ยงปั๊มไปทั่วประเทศนะครับและลองนึกภาพตามตอนนี้คนต้องไปกางเต็นท์รอคิวข้ามคืนนะฮะเพื่อเติมน้ำมันนะอาจารย์พรพันธ์อาจารย์ศิโรจน์นะครับ
จนเกิดอาชีพใหม่อาชีพรับจ้างต่อคิวเติมน้ำมันแล้วนะครับรถบรรทุกหลายคันรถบรรทุกสินค้าวิ่งไปแล้วหมดกลางถนนก็มีนะต้องเข็นนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องของความเป็นความตายรถกู้ชีพรถดับเพลิงแม้กระทั่งรถเก็บขยะของหลายอบต.จอดทิ้งไว้เฉยๆครับเพราะปั๊มคู่สัญญาไม่มีน้ำมันให้เติมแล้วครับน้ำมันมันหมดเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วคราวนี้จะเป็นยังไงแล้วครับใครจะรับผิดชอบและอีกที่หนึ่งครับวัดครับตอนนี้หลายวัดก็งดเผาศพนะฮะให้เก็บศพไว้ก่อนงดเผาศพนะจะเผาครึ่งเดียวก็ไม่ได้นะศพในเวลาเผามันต้องเผาทีเดียวนะใช้ทีหนึ่งหลายร้อยลิตรเลยนะครับดีเซลเติมเตาเผามันหมดมันไม่มีนะฮะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรไม่ว่าจะทำนาทำไร่ทำอ้อยอะไรก็แล้วแต่นะฮะรับเหมาก่อสร้างต่างๆ ตอนนี้หิ้วแกลลอนไปเข้าแถวต่อคิวแล้วมีการถูกจำกัดโควต้าในการซื้อสุดท้ายนี่แหละครับมันก็เข้ามาสู่ปากท้องของพวกเราเต็มๆครับเพราะว่าสินค้าต่างๆพาเรทขึ้นราคาครับถุงพลาสติกราคาขึ้นครับ 40% แล้วนะครับคุณผู้ชมครับน้ำมันปาล์มซอสปรุงรสต่างๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้นทุนค่าส่งแพงหูฉีกแล้วครับตอนนี้นี่คือภาพให้ทุกท่านเห็นชัดเจนแล้วนะครับคำถามอาจารย์พรพันธ์ประเทศเราหนักขนาดนี้จริงเหรอมันเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอมาถึงจุดที่กู้ภัยต้องบอกว่าต้องดูเคสก่อนนะอาจารย์ศิโรจน์เคสหนักถึงจะออกเพราะไม่มีน้ำมันก็ถามว่าจริงไหมภาพที่ออกก็คือก็จริง ภาพ นะ มั คะ นเป็น เพราะว่าภาพเป็นแบบนั้นนะคะขนาดปั๊มน้ำมันแถวบ้านก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงไหมภาพที่เราเห็นเนี่ยจริง แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังภาพ เป็นสิ่งที่เราอยากทราบว่าเรามาถึงจุดนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะคะในขณะที่รัฐบาลก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถสำรองได้90 วันนะคะมีอยู่ประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะแต่พอในภาพที่ออกมาเนี่ยมันตรงกันข้ามนะคะมันตรงกันข้ามเลยแล้วก็สิ่งที่หาคำตอบไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าตกลงภาพที่เห็นกับภาพที่ซ่อนอยู่อ่ะมันใช่ไหมเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าสิ่งที่รัฐบาลประกันว่าเรามีอีก90 วันเนี่ยมันคือภาพจริงๆหรือว่ามันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นมีน้ำมันแหละแต่ทำไมเราถึงขาดแคลนไม่ปล่อยอย่างนี้ป่ะผมถามเนี่ยไม่ปล่อยใช่ไหมทำไมอาจจะออกมาไม่เหมือนปกติออกมาไม่เหมือนปกตินะคะออกมาไม่เหมือนปกติออกมาไม่เหมือนปกติหรือว่าปล่อยแหละแต่ว่ามีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะส่งทุกปั๊มตามเวลานี้แต่ว่ามีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้เกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นซึ่งสิ่งนี้โดยส่วนตัวฉันมองว่าเป็นปัญหามากกว่าที่บอกว่าเราขาดแคลนอย่างที่ภาพเห็นปัญหาคือว่าเราขาดแคลนจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องการคำตอบมากกว่าว่าความจริงที่ตกลงรัฐบาลบอกไม่ขาดแคลนอะแต่ประชาชนกำลังได้รับผลกระทบมันดูขัดแย้งกันอะไรคือสิ่งที่เรายังไม่ทราบอันนี้เราควรจะต้องให้ความสำคัญหรือว่าเราต้องมองประเด็นนี้มากกว่าค่ะถ้าผมจับใจความอาจารย์กำลังจะบอกว่ามันมีแหละน้ำมันแต่ไม่ถูกปล่อยรอจังหวะเอางี้พูดตรงๆเลยรอจังหวะรอโอกาสจังหวะที่จะเหมาะสมสำหรับถ้าเป็นนักธุรกิจอะไรคือโอกาสที่เหมาะสมเข้าใจละรอราคามันขึ้นมากันเถอะพอราคามันขึ้นแล้วค่อยปล่อยแพงขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนพูดแต่ผมวิเคราะห์ไม่ได้ยืนยันนะแต่วิเคราะห์อาจารย์ศิโรจน์มองไงคือคนที่คิดคล้ายๆอาจารย์เนี่ยเยอะนะครับว่าน้ำมันแพงนะครับจนถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนเอาน้ำมันมาขายแต่ผมคิดว่าโดยภาพรวมก็คือหน้าปั๊มนี่ขาดจริงนะครับหน้าปั๊มเราพูดถึงหน้าปั๊มเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้าปั๊มขาดจริงนะครับอันที่1อันที่2หน้าปั๊มขาดเนี่ยก็มีคำอธิบาย2แบบแรกคือหน้าปั๊มขาดเพราะน้ำมันขาดกับแบบที่2คือหน้าปั๊มขาดแต่ตัวน้ำมันจริงๆไม่ได้ขาดแต่มีคนกักไม่ปล่อยของโอเคนั่นแหละคำนั้นแหละกักนั่นแต่รัฐบาลบอกให้ประชาชนอย่ากักตุนไงแล้วตกลงใครกักประชาชนไม่มีศักยภาพกักตุนอยู่แล้วคนที่กักตุนต้องเป็นคนที่เป็นคนถือครองน้ำมันซึ่งไม่ใช่ประชาชนทีนี้ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับเรื่องตัวเลขน้ำมันที่ประเทศไทยมีตกลงมีจริงๆเท่าไหร่เนี่ยเอาแค่ตัวเลขนี้ก่อนเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ยุตินะเดี๋ยวรัฐบาลก็บอก30เดี๋ยวก็บอกว่า90เอานู่นเอานี่มารวมตัวกันเนี่ยผมดูคำแถลงล่าสุดนะครับของอธิบดีกรมพลังงานธุรกิจพลังงานท่านบอกว่าไทยมีน้ำมันสำรอง42วันเป็นน้ำมันดิบ30กว่าวันที่เหลือเป็นน้ำมันสำเร็จรูปตัวเลขเริ่มลดลงไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นเอาแค่ตัวเลขน้ำมันที่ประเทศนี้มีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ควรจะบียอนการถกเถียงเนี่ยนะครับประเทศนี้รัฐบาลยังให้ประชาชนรู้ไม่ได้ว่าตกลงเรามีน้ำมันเท่าไหร่กันแน่ทำไมบอก90แล้วทำไมคนนี้บอก
90 คือเอาตัวเลขระหว่างขนส่งกับตัวเลขที่เตรียมซื้อมารวมกันไง ตัวเลข นึกออกไหม ที่มีคิดว่าจะมี ตัวเลขที่คิดว่าจะมี ตัวเลข ที่คิดว่าจะซื้อ ที่คิดว่าจะมี เอามารวมกัน ให้มันมีประสิทธิภาพยังไง ก็นี่ไงมันคือคำถามครับว่าตกลงวันนี้รัฐบาลจะให้ข้อเท็จจริงได้ไหมตกลงประเทศเรามีน้ำมันเอาที่ใช้ได้เนี่ยเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านชี้แจงเรื่องของน้ำมันไม่พอว่าอย่างไรท่านชี้แจงนะฮะ ครับ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสแกน QR Code ไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube ก็คือเทโรดิจิทัลและ Facebook คือถกไม่เถียงไปต่อกันที่นั่นเลยฮะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในประเด็นนี้นะครับและรวมถึงนี้ประเด็นที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะอาจารย์ ก็คือประเทศส้มหล่นจากสงครามครั้งนี้ ประเทศส้มหล่นคืออะไรฮะเขาบอกเปรียบเสมือนของขวัญที่ต่อลมหายใจให้กับประเทศนี้เลยนะ จากสงครามครั้งนี้เป็นอย่างไรติดตามในออนไลน์สำหรับทีวีครับขอบคุณอาจารย์ครับ ครับขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android กลับเข้ามาครับถกไปถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพันธ์โปร่งจิตนะฮะท่านผู้อำนวยการศูนย์เอเชียแปซิฟิกศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรจน์นะครับแล้วก็อาจารย์ศิโรจน์ค้ำไพบูลย์นะฮะนักวิชาการอิสระนะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ในออนไลน์ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเราถามว่าคุณได้รับผลกระทบจากสงครามตะวันออกกลางแล้วหรือยังนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยครับได้รับผลกระทบแล้วยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ประมาณ 4,000 โหวตนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละพูดคุยกันต่อนะฮะเราแตะเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วแตะเรื่องของอิหร่านไปแล้วนะครับตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆคือสถานการณ์เรื่องของสินค้าที่มันพาเรทกันขึ้นราคาชีวิตการเป็นอยู่ของเราปากท้องจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับการบริหารงานของรัฐบาลเราอยากจะเห็นภาพออกมาเป็นยังไงเพื่อที่จะอย่างน้อยให้ประชาชนมีความมั่นใจหน่อยว่ายังสามารถที่จะบริหารสถานการณ์ได้อยู่นะครับรัฐบาลแน่นอนแหละยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ใช่หรือไม่เพราะยังเพิ่งโหวตท่านประธานสภาไปถูกต้องไหมครับท่านโสพลสารัมแต่วันที่ 19 เข้าใจว่าจะเป็นวันที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรี 10 โมงเช้า และถ้าไม่พลาดก็คือท่าน อนุทินชาญวีรกูลนะครับ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าตอนนี้เรารวยกันไม่ไหวแล้วนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เอาแหละรวยกันไม่ไหวไม่ถามว่ามีคนรวยไหมในสถานการณ์แบบนี้มีฮะมีคนรวยครับ ใครครับ มีคนรวยครับก็ เจ้าของน้ำมัน นั่นแหละผมไม่รู้ว่ามีคนรวยครับแต่สถานการณ์นี้ครับนะฮะแต่อาจจะกระจุกอยู่แค่บางกลุ่มหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ประชาชนอย่างเรานะครับที่เราก็ต้องสู้กันต่อไปก็ต้องเจอกับราคาต่างๆ ที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มเติมจากสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์นะฮะได้พูดไปในช่วงของทีวีนะครับก็คืออธิบดีกรมธุรกิจพลังงานใช่ไหมฮะที่ ใช่ บอก ครับ ว่าน้ำมันมีกี่วันใช่ไหมน้ำมันดิบน้ำมัน ใช่น้ำมันดิบ 30 วัน น้ำมันสำเร็จรูป โอเค ก็น่าจะ 10 กว่าวัน ก็ได้ให้ ใช่ไหมครับ ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะท่านอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะครับก็ได้แถลงนะครับท่านสราวุธแก้วตาทิพย์นะท่านยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับท่านบอกว่าแถลงสบกนะครับโดยบอกว่าในช่วงแรกได้ยกมือไหว้ขอโทษประชาชนว่าก่อนอื่นต้องขอกราบประธานโทษถึงความโกลาหลและอุปสรรคที่เกิดขึ้นหน้าสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับทั้งนี้นะครับยืนยันว่ากระทรวงพลังงานสามารถบริหารจัดการสถานการณ์พลังงานในประเทศได้โดยไทยมีน้ำมันสำรองเพียงพอต่อความต้องการใช้ไม่น้อยกว่า101 วันนะครับ ทำไมประเทศนี้ตัวเลขมันเปลี่ยนไม่เคยตรงกันเลยแต่ละคน เรียลไทม์หรือเปล่า เอาเรียลไทม์ขอบคุณมากอาจารย์พรพันธ์เรียลไทม์101 วันแบ่งเป็นน้ำมันสำรองตามกฎหมาย25 วันน้ำมันสำรองเพื่อการค้า17 วันรวมเป็น42 วันนอกจากนี้ยังมีน้ำมันอยู่ระหว่างขนส่งอีก29 วันเนี่ยเดี๋ยวท่านจะยกมือไหว้นะฮะท่านยกมือไหว้ไปแล้วใช่ไหมยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะนี่คือแถลงสบกนะครับท่านก็ยกมือไหว้ขอโทษนี้นะครับน้อมรับท่านบอกอย่างนี้
โอเคทวนสั้นๆนิดเดียวตามกฎหมาย 25 วันใช่ไหมน้ำมันสำรองเพื่อการค้าอีก 17 วันรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 42 วันนอกจากนี้ยังมีน้ำมันอยู่ระหว่างขนส่งอีก 29 วันซึ่งส่งมาจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมโทษสหรัฐป่ะนี่สหรัฐอเมริกาป่ะน่าสหรัฐอเมริกาเนาะใช่ป่ะโทษทีดูนิดนึง 625,000 แบเรลครับและจากแองโกลาอีก 1.9 ล้านแบเรลรวมถึงน้ำมันที่ยืนยันการจัดหาแล้วอีก 30 วันคราวนี้ตัวเลขชัดเจนนะฟังเสียงท่านไหมฟังเสียงท่านดีกว่าฟังครับ สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านก่อนอื่นต้องกราบขอประทานโทษถึงความโกลาหลและอุปสรรคที่เกิดขึ้นตรงหน้าสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับโรงกลั่นน้ำมันประเทศไทยเนี่ยฮะทั้งหมดเนี่ยเรามีโรงกลั่นทั้งสิ้นรวมด้วยกัน6โรงนะครับเรามีกำลังการกลั่นในแต่ละวันนะครับอยู่ที่175ล้านลิตรต่อวันนะครับนี่ฮะแถลงชัดเจนจากสบกผมเอาตัวเลขนี้ ครับ ผมไม่รู้แหละใครจะพูดอะไรผมเอาตัวเลขนี้ละ101 วัน อันนี้ท่านแถลงวันนี้ใช่ไหม ครับ เพิ่งแถลงนะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปคุณผู้ชมอาจารย์ทั้งสองท่าน101 วัน ต้องไม่ต่ำกว่านี้นะ ไม่ต่ำกว่านี้ มาก ก็เอาอย่างนี้นะเอาตัวเลขนี้แล้วนะผมเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ก็เหลือ100 วัน มันนับถอยหลังไปเรื่อยๆแต่ผมจะเอาตัวเลขนี้แล้ว ครับ เพราะไม่งั้นน่ะตอนนี้อินโฟเมชันหน่อยที่อาจารย์พรพันธ์ที่เราคุยกันน่ะตกลงกูฟังใครกันดีอ่ะเดี๋ยวคนนี้พูดอย่างหนึ่งคนนั้นพูดอย่างหนึ่งคนนี้พูดงงไม่เป็นไรเอาสบกนี่แหละครับสถานการณ์นี่แหละฮะ ครับ นะศูนย์บริหารสถานการณ์ตะวันออกกลางเนี่ยสบก101 วัน คือผมว่าตัวเลขก็โอเคนะครับตัวเลขทางการก็แถลงไปแต่ว่าถ้าเกิดปัญหาหน้าปั๊มยังไม่มีน้ำมันเติมเนี่ยความกังวลนะครับความวิตกกังวลของประชาชนก็ไม่หายไป เพราะฉะนั้นโอเคเราเห็นแล้วว่าตัวเลขน้ำมันที่รัฐบาลให้นะครับเป็นแบบนี้ตัวเลขทางบัญชี ผมใช้ว่าตัวเลขทางบัญชีแล้วกันนะครับเป็นแบบนี้แต่สาระสำคัญคือตัวเลขหน้าปั๊มเนี่ยน้ำมันจะไปถึงประชาชนได้เท่าไหร่คือถ้าตัวเลขหน้าปั๊มยังไปไม่ถึงประชาชนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา2ข้อที่1คือความต้องการกักตุนน้ำมันก็จะมีอยู่ต่อไปข้อที่2นะครับราคาน้ำมันก็จะพุ่งสูงอยู่ต่อไปเพราะเมื่อน้ำมันหน้าปั๊มไม่มีราคาน้ำมันก็ต้องพุ่งสูงขึ้นโดยปริยายแล้ว2เรื่องนี้นะครับไม่ว่าน้ำมันทางบัญชีคุณจะมีเท่าไหร่นะครับมันจะไม่ทำให้ประชาชนปัญหาต่างๆมันเบาลงถ้าไปถึงปั๊มแล้วเนี่ยปั๊มยังไม่มีเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ต้องมีปัญหา2ข้อที่อาจจะต้องคุยคือข้อที่1นะครับคือเรื่องของวิกฤตน้ำมันจริงๆที่บางคนบอกว่าตอนนี้เป็นออยล์ช็อคหรือยังกับอันที่2คือวิกฤตของการเข้าถึงน้ำมันผมว่าตอนนี้เราพูดได้แล้ววิกฤตของการเข้าถึงน้ำมันเนี่ยมีแล้ววิกฤตของการเข้าถึงน้ำมันเนี่ยทำให้เกิดปัญหาว่าคนไม่มีน้ำมันเติมไม่มีน้ำมันใช้น้ำมันราคาพุ่งตรงนี้ถ้าน้ำมันรัฐบาลยืนยันว่ามีมันต้องไม่มีวิกฤตของการเข้าถึงนึกออกไหมครับถ้าของในประเทศมีการเข้าถึงต้องมีแต่เมื่อไหร่ก็ตามการเข้าถึงไม่ได้คนก็จะคิดต่อว่าแสดงว่าของไม่มีเป็นแค่ตัวเลขทางบัญชีนี่แหละคือปัญหาใช่ไหมว่าการเข้าถึงน้ำมันถ้ายังเป็นปัญหาอยู่คุณจะแถลงตัวเลขทางบัญชียังไงก็ตามคนก็จะไม่เชื่อว่ามีของเพราะฉะนั้นต้องหยุดนะครับการไปปั๊มแล้วไม่มีน้ำมันเติมตรงนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบอาจารย์มองอาจารย์พรเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์ค่ะในส่วนของคือตอนนี้เราไม่ได้อยากฟังตัวเลขเราอยากฟังหรือเราอยากเห็นการปฏิบัติที่แท้จริงว่าเราไปปั๊มเนี่ยรัฐบาลบอกว่ามีอยู่ เราก็ต้องเหมือนเดิมว่าเรามีเราเข้าใจสถานการณ์ว่าเกิดปัญหาการขาดแคลนหรือว่ารัฐบาลรณรงค์ให้เราประหยัดเราก็พยายามทำทุกอย่างนะคะแต่ว่าการเข้าถึงน้ำมันที่อาจารย์ศิโรจน์พูดหรือว่าทำยังไงที่จะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลยืนยันตลอดเนี่ยแต่ว่าภาพที่เราเจอไงมันไม่ใช่มันคนละแบบกัน เพราะฉะนั้นภาพที่ต้องออกมาเป็นเครื่องยืนยันมากกว่าตัวเลขมากกว่าทั้งตัวเลขจริงตัวเลขบัญชีตัวเลขใดๆก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นว่าเราไปปั๊มมีเติมได้ไม่ขาดแคลนหรือว่าความคลายความกังวลใจของประชาชนจะลดลงเลยนะคะแต่ก็เหมือนย้อนกลับไปที่อาจารย์ศิโรจน์บอกเหมือนเดิมว่าเราไม่มีอำนาจเราไม่มีกำลังในการที่จะกักตุนน้ำมันแต่ว่ารัฐบาลบอกมีแล้วมันอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทราบแล้วก็รัฐบาลแก้ปัญหาได้มากในส่วนนี้นะคะว่าถ้าเกิดมีอยู่ให้ชีวิตเป็นตามปกติอันนี้ประชาชนจะทั้งตอบรับกับนโยบายที่รัฐบาลบอกว่าต้องประหยัดพลังงานเพื่อช่วยกันหรือว่าจะดำเนินชีวิตปกติยังไงเราก็เซฟตัวเองเซฟค่าครองชีพอะไรของเราอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นคือว่าทำยังไงเหมือนเดิมหรือว่าโอเคเรามีอีก100 วันใช่ไหม101 วันใช่ไหมคะพรุ่งนี้เหลือ100ละ
อีก100 วันเนี่ยเราจะอยู่ได้จริง ๆ แล้วก็มีจริงให้กลับเป็นไม่ต้องปกติเหมือนเดิม แต่ว่าอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นที่น่ากังวลใจ ไม่ใช่ว่าดูว่าดีนะคะอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ที่คุณทีนพูด มีความน่ากังวลใจมากกว่าว่ามันควรจะไม่มีหรือควรจะไม่เกิดขึ้นแล้ว ก็คืออาชีพรับจ้างต่อคิวเติมน้ำมัน ใช่ค่ะ ตรงนี้น่า ถ้าผมวิเคราะห์เพิ่มเติมที่อาจารย์พรพันธ์พูดนั่นหมายความว่าถ้าสมมติรัฐบาลสามารถที่จะบริหารจัดการโดยให้ไม่มีสถานการณ์แบบนี้เนาะและขอความร่วมมือประชาชนมันจะดีกว่านี้ ความหมายคือ ดีมากเลย คือ มันจะทำให้ ความ ส กั ถาง น วล การณ์ ใจ กังวล หรื มั อน ว่า ดีกว่านี้ ค่าครองชีพหรือว่าสินค้าที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเนี่ยปุ๋ยอาจารย์ศิโรจน์ถึงแม้จะคนละปุ๋ยก็ตาม น่าจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะตอนนี้เราหวาดระแวงไปหมดว่า ไม่มีน้ำมันแล้ว ใช่ จะเป็นยังไงต่อ มันเป็นภาพไงพอมันภาพที่ไม่มีน้ำมันเสร็จปุ๊บมันก็ลามไงพอมันภาพไม่มีน้ำมันเสร็จมันก็ลามไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นกดดันขึ้น คนก็แห่ก็ตกใจกลัวก็ไปต่อมันก็กลายเป็นภาพที่มันออกมา ใช่ใช่ ที่มันคนละอย่างกับสิ่งที่รัฐบาลพยายาม กลายเป็นแพนิคกันทั้งประเทศไปแล้ว ผมเสริมนิดนึงคือผมคิดว่าตอนนี้ปัญหาอาจจะอยู่ที่คือว่าเรามีนโยบายที่ผิดในการแก้ปัญหาน้ำมันหรือเปล่านะครับ เช่นรัฐบาลตอนนี้คือถ้าเกิดเราเชื่อที่รัฐบาลพูดนะครับหรือเชื่อที่ทางข้าราชการพูดว่าน้ำมันเนี่ยมีพอตัวเลขทางบัญชี เรามีพอแต่หน้าปั๊มไม่มีเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่ามีคนไม่ปล่อยของ ซึ่งอาจจะไม่ปล่อยเพราะผลประโยชน์ก็ได้ หวังให้ราคาน้ำมันขึ้นแล้วตัวเองปล่อยตอนราคาดีก็ได้ หรือเป็นนโยบายที่รัฐบาลจงใจจะไม่ปล่อย เพราะกลัวว่าปล่อยออกมา แล้วคนจะยิ่งกักตุนจนน้ำมันหมดก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกตรงนี้ว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องทางนโยบายนะครับนั่นคือรัฐบาลจงใจปล่อยน้ำมันช้า หรือบอกผู้ประกอบการให้ปล่อยน้ำมันให้น้อย เพราะต้องการประคองปริมาณน้ำมันทางบัญชีในสต็อกให้อยู่ยาวเนี่ยผมว่าวันนี้เห็นแล้วว่านโยบายนี้ผิดนะครับถ้าเกิดไปดูในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพึ่งพาน้ำมันนอกประเทศยิ่งกว่าเรานะแต่ไม่มีปัญหานี้เลยบางคนบอกว่าเป็นเพราะว่าญี่ปุ่นมีน้ำมันสต็อกไว้เยอะซึ่งก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าญี่ปุ่นวันนี้เขาเห็นปัญหาน้ำมันขาดแคลนเขาปล่อยน้ำมันสำรองเข้าตลาดส่วนไทยเนี่ยกลับตลปัดเราเห็นน้ำมันขาดแคลนเรารู้สึกว่าเราอาจจะว่าเรากัดน้ำมันสำรองไว้เราคิดเหมือนพวกเจ้าคุณปู่ขี้เหนียวอะครับเฮ้ยน้ำมันจะขาดแคลนเหมือนเจ้าคุณปู่ที่แบบจะไม่มีตังค์เก็บเงินไว้ทีนี้เจ้าคุณปู่ที่เก็บเงินไว้เนี่ยคนในบ้านมันไม่มีจะกินนะครับพอคนในบ้านไม่มีจะกินก็พานิกว่าอ้าวเจ้าคุณปู่ไม่มีตังค์มาให้เรากินข้าวจะเอาข้าวที่ไหนกินคนก็ยิ่งไปแห่กันปล้นไปแห่กัน วุ่นวายมากขึ้น หาข้าววุ่นวายมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าเลิกบริหารนโยบายน้ำมันแบบเจ้าคุณปู่นะครับถ้ามันมีปัญหาเรื่องน้ำมันนะครับทำแบบญี่ปุ่นปล่อยน้ำมันเข้าตลาดปล่อยน้ำมันสำรองเข้าให้คนคลายความกังวลพอคุณคลายความกังวลของคนได้เนี่ยคนเลิกกักตุนหรือจะกักตุนถึงจุดหนึ่งเนี่ยตังคนมันมีข้อจำกัดนะครับคุณดินใครมันจะไปกักตุนได้ตลอดชาติเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลปล่อยน้ำมันสำรองออกมาแบบที่ญี่ปุ่นเขาทำเนี่ยนะครับแล้วคนเห็นว่ามีน้ำมันเติมความต้องการกักตุนถึงจุดหนึ่งจะหยุดตรงนั้นนี่พานิกจะลดลงแล้วผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราบริหารพานิกได้พอบริหารพานิกได้การบริหารสต็อกน้ำมันง่ายแล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องทางนโยบายแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมว่าสิ่งที่เราไม่รู้คือน้ำมันที่มีทางบัญชีแต่หน้าปั๊มไม่มีเนี่ยมันเกิดจากคนกักตุนเพื่อไปขายแพงหรือเป็นนโยบายว่าจะไม่ปล่อยเพราะบริหารนโยบายแบบเจ้าคุณปู่กลัวน้ำมันหมดแล้วรัฐบาลควรออกมาพูดไหมอ่ะ ก็ควรดีครับ ออกมาพูดว่าตัวมัน ดีครับ คือไหน ใช่ อาจจะเป็นวิธีการบริหารจัดการที่ เนี่ยมองที่อาจารย์ ที่มอง อาจารย์ เป็นการบริหารจัดการที่คิดว่าอันนี้ แต่ก็เห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์นะคะ คือคิดว่าอันนี้ดีอันนี้ปลอดภัย แต่ว่าในภาวะที่ มัน รั เกิด ฐบาลมองว่า แพนิค ปลอดภัยเนี่ย ใช่ มันไม่ใช่เป็นความปลอดภัยแล้วมันกลายเป็นปัญหา ใช่ พูดง่ายๆ แล้วมันเป็นการบริหารที่ผิดด้วยนะคือปัญหาน้ำมันขาดแคลนเนี่ยอาจารย์หรือคุณตินก็รู้ว่าหลายประเทศก็มีประเด็นนี้ แล้วหลายประเทศแก้ปัญหานี้ได้ยังไงเขาปล่อยน้ำมันสำรองเข้าตลาด ให้ตลาดมันทำงาน แต่บ้านเราคิดแบบเจ้าคุณปู่ไง โอเค น้ำมันขาดแคลนปุ๊บกูเก็บน้ำมันเดี๋ยวบ้านไม่มีน้ำมันใช้ไม่ได้ครับคุณปล่อยพอคุณปล่อยตลาดเลิกพานิคราคาเข้าสู่ภาวะปกติ ให้ตลาดทำงานให้กลไกตลาดทำ คือคน งาน ชีวิตปกตินั่นแหละ ใช่ มันก็จะ และในเวลาเดียวกันคุณก็ไปคุยหลังบ้านซะ ใช่ คุณจะไปหาน้ำมันจากที่ไหน ซึ่งผมเชื่อว่าคุยอยู่นะฮะ ใช่มัน คุยอยู่นะครับแล้วมี ใช่ แล้วมันมีแหล่งนะ ใช่ เพียงแต่ว่าไอ้แหล่งเนี่ยโอเคมันอาจจะแพงกว่าเดิม ซึ่งเป็นภาวะที่เราเข้าใจได้ เรารับ ถ้า ได้ จะแพง คือก ว่า มัน เดิ จะแพง ม กว่าเดิมแต่ไม่ใช่หมดอย่างนี้ คือยิ่งตอน หมด นี้ แล้วมันกลายเป็นแบบเฮ้ย ใช่แล้วตอนนี้คนแพนิคพอแพนิคราคาก็จะยิ่งขึ้นผิดปกติ ถูก แล้วความแพนิคมันก็ยิ่งมากขึ้นไง แล้วใครได้ประโยชน์ คนมีน้ำมัน ต้องมีคนที่ได้ประโยชน์อาจารย์ศิโรจน์ตอบแล้วนี่ ต้องมีคนที่ได้ประโยชน์ ครับ เอาอย่างนี้ไปฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหน่อยนะครับท่านอัธพลเลิกพิบูลนะฮะท่านให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับถึงการพิจารณาแนวทางในการตรึงราคาน้ำมันคุณผู้ชมครับ
โดยมีการย้ำว่าปริมาณน้ำมันที่ใช้ในประเทศไทยท่านพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพียงพอถึง100 วันก็ตรงกับที่สบคเมื่อสักครู่นี้แถลงนะครับ101 วันส่วนปัญหาที่ทำให้ปั๊มน้ำมันขาดแคลนน้ำมันในบางช่วงเวลาเกิดจากการขนส่งครับท่านพูดอย่างนี้เนื่องจากน้ำมันเป็นสินค้าควบคุมและเรื่องของความปลอดภัยรถที่ใช้ส่งต้องมีลักษณะเฉพาะแต่เมื่อประชาชนแตกตื่นไปเติมน้ำมันส่งผลให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยนะ2 เท่าเกิดปัญหาจัดส่งน้ำมันไม่ทันนะฮะฟังเสียงท่านดีกว่าครับ ไอ้ต้นทางมีนะฮะโรงกลั่นก็พยายามกลั่นออกมาจ่ายเข้าไปที่คลังทีนี้ไอ้ตรงคลังน้ำมันเนี่ยของแต่ละของผู้ค้าน้ำมันเนี่ยรถบรรทุกน้ำมันที่จะวิ่งมารับที่คลังเนี่ยมันไม่ทันเที่ยววิ่งมันไม่ทันเพิ่มการความสามารถในการวิ่งของรถน้ำมันก็คือว่ามันติดเวลาเคยได้ยินไหมรถบรรทุกจะติดเวลาในบางพื้นที่ตอนเนี้ยขอความร่วมมือหน่วยงานอื่นไปแล้วนะฮะ4 หน่วยที่ผมว่านะก็คือทางตำรวจทางมหาดไทยทางคมนาคมแล้วก็ทางผู้ว่ากทมนะฮะเพราะว่าเพื่อจะขยายเวลาให้รถน้ำมันเฉพาะรถน้ำมันนะวิ่งเข้าออกได้เพื่อจะเพิ่มเที่ยวในการขนน้ำมันไปยังปลายทาง นั่นคือส่วนหนึ่งผมคุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกไงครับแต่มันทำให้กลับมาที่ปัญหาที่ผมอธิบายไปว่าทำไมเราถึงขาดแคลนน้ำมันส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญด้วยก็คือไอ้ปั๊มต่างพื้นที่ห่างไกลที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเขาเพิ่งหวังจากปั๊มน้ำมันที่เป็นปั๊มน้ำมันที่พ่อค้าคนกลางมาใช่ไหมมาขายถูกไหมปั๊มหยอดเหรียญอะไรพวกนี้ครับพอเขาไม่มีเติมตรงนั้นน่ะเขาก็ไปแย่งเติมถูกไหมพอไปแย่งเติมเสร็จปุ๊บน้ำมันมันก็ไม่พอมันต้องหาทางซับซิไดกลุ่มนั้นด้วยมันต้องไปดูที่ต้นตอก่อนว่ามันเกิดจากอะไรถูกต้องใช่ ปั๊มน้ำมันในปั๊มแบรนด์ต่างๆเราก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะเรามีการกองทุนน้ำมันเพื่อที่จะไปสนับสนุนซับซิไดถูกต้องไหมครับดีเซลตอนนี้ซับซิไดลิตรละ20 กว่าบาทเยอะมากแต่ปั๊มที่เป็นปั๊มหลอดปั๊มอะไรที่ตามต่างจังหวัดที่เยอะๆหมดเลยเนี่ยเขาไม่มีนะซับซิไดเนี่ยนั่นหมายความว่าราคามาจากโรงกลั่นมาส่งเท่าไหร่นี่คือ3 ลิตรละ3 4 5 60 บาทเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายซึ่งก็จะไม่มีใครไปเติมของเขาไม่เติมเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแย่งเติมใช่เขาก็ไปเติมจากที่แบรนด์นะสิเป็นการตกหล่นในประเทศว่ามีบางกลุ่มที่ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ถึงไม่ได้รับการสนใจเลยว่าแล้วก็ปั๊มเล็กๆพวกนั้นนะคือปั๊มที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรด้วยปั๊มพวกนั้นนะคะปั๊มลักษณะแบบนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรเป็นหลักด้วยแล้วก็คือชาวบ้านเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์อาจจะแค่ถือแล้วต้องขับออกมาแล้วมาต่อคิวเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ชาวบ้านที่อยู่ไกลๆจากเดิมไม่ได้รับผลกระทบแบบโดยตรงหรือว่ารุนแรงกลับกลายเป็นว่าแทบจะทุกคนในประเทศจะต้องพร้อมกันกับเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งสิ่งนี้น่าที่รัฐบาลต้องให้ความสนใจอย่างมากเลยนะคะตรงนี้ผมขยายความจากอาจารย์คือฟังอาจารย์ผมคิดว่าจริงๆฟังจากคุณทินด้วยคือแสดงว่าเราเห็นภาพแล้วว่าการเอาเงินภาษีไปช่วยอุ้มน้ำมันเนี่ยมันมีคนกลุ่มใหญ่มากที่เขาไม่ถึงนะไม่ยิ่งกลุ่มคนจนที่จนจริงๆคนที่อยู่ในเขตชนบทที่แบบห่างไกลจริงๆคนที่ต้องใช้ปั๊มหลอดคือคนกลุ่มนี้ถ้าเอาตามความจำเป็นเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มที่ควรจะได้ประโยชน์จากการอุ้มราคาน้ำมันมากที่สุดแต่ไม่มีไงแต่ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพอไม่มีเลยเนี่ยครับเขาก็ต้องเข้ามาใช้บริการปั๊มแบบนี้เพราะอันนี้แหละคือช่องว่างที่ระบบเราผิดแล้วนะครับคือเราอุดหนุนคนที่ซื้อน้ำมันจากปั๊มนะครับเราเป็นประชาชนไปอุดหนุนกลุ่มนั้นลิตรละ20 บาทแต่ว่ากับคนที่ใช้ปั๊มหลอดเงี้ยเราไม่อุดหนุนทั้งที่เขาจนกว่าเขาลำบากกว่าเขาอยู่ในชุมชนกว่าลอจิกของเรามันคืออะไรอะแล้วเขาไม่ถึงแล้วเขาเข้าไม่ถึงด้วยเพราะเนี่ยผมว่าอันนี้ต้องหาทางแก้แล้วว่าในระยะยาวเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้คือกลุ่มปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ชาวบ้านที่สุดทำไมเขาต้องจ่ายแพงกว่ากลุ่มปั๊มน้ำมันที่เป็นของคนเจ้าสัวเป็นของนักธุรกิจเป็นของคนทำมาหากินใช่ไหมครับถ้าเกิดเรายังไม่แก้ปัญหานี้ปัญหาปั๊มขนาดใหญ่ขนาดกลางที่จะต้องเป็นศูนย์กลางให้คนมาแย่งน้ำมันเนี่ยก็จะแก้ปัญหาก็จะวนอย่างนี้ไม่จบนะครับแต่ว่าฟังที่รัฐมนตรีพลังงานเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องนี้ต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าคือ1เรามีน้ำมันในสต็อกคือรัฐบาลยืนยันว่าเรามีน้ำมันในสต็อกแต่หน้าปั๊มขาดพูดง่ายๆคือเพราะว่าขนน้ำมันจากสต็อกมาเติมปั๊มไม่ทันถ้าเกิดแก้เรื่องพวกนี้ได้แล้วน้ำมันไม่ขาดแล้วไปหน้าปั๊มมีแล้วเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ถูกรัฐบาลโกหกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดรัฐบาลบอกน้ำมันในสต็อกมีนะครับแก้กติกาต่างๆแล้วน้ำมันหน้าปั๊มยังไม่มีแสดงว่าต้องมีคนโกหกเราแล้วแต่ถ้าดูตรงนี้อาจารย์คะมองว่าที่รัฐบาลพูดที่ประกาศมาเนี่ยมันมีช่องผิดปกติที่เราเห็นอยู่ชัดเจนเลยนะคะว่าทำไม
รถไปส่งไม่ได้ แล้วปกติทำไมส่งได้มันเกิดอะไรขึ้นที่เกี่ยวข้องกับรถตรงเนี้ยนะคะซึ่งเราก็เห็นปัญหาแล้วล่ะว่ามันคือช่องนี้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลหรือว่าคนที่รับผิดชอบจะจัดการยังไงกับรถที่ไปส่งคือ บอกว่ารถน้ำมันไม่มีน้ำมันไปส่งเหรอหรือเมื่อกี้บอกว่าติดเวลาแล้วปกติที่ถึงแม้ว่าจะมีคนใช้หรือว่าใช้มาตอนนี้บอกว่ามาเติมมากก็เลยส่งไม่ทันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วล่ะว่าอันนี้มันคือจุดอ่อนของระบบ รัฐบาลก็ถ้าเกิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือต้องจัดการกับจุดอ่อนของระบบนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ หรือว่าจะจัดการในระยะยาวได้ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือบอกว่ารถน้ำมันส่งไม่ทัน ส่งไม่ทัน เอางี้ ตรง สมม เนี้ ติ ย สมมติ10 คันส่งไปปั๊มนี้ต่อวันสมมตินะ10 คันส่งไปต่อวัน แต่เนื่องจากว่าการขายมันเพิ่มขึ้นเท่าตัว มันหมดเร็ว 10 วันมันเติมไม่พอเติมไม่ทัน คุณก็เพิ่มรอบรถเป็น 20 คันหรือ 15 คันเพื่อที่จะเติมให้มันพอสิ ใช่อันนั้นคือสิ่งที่ต้องทำแล้วผมย้ำว่าต้องรีบทำไม่อย่างนั้นผลกระทบมันจะเริ่มลามนะครับผมเข้าใจว่าในอีกสัก2-3 วันน่าจะอีก2 วันเนี่ยจะมีการประท้วงของกลุ่มรถบรรทุกนะ พ ค รุ่ รับ งนี้ครับ พรุ่งนี้ใช่ไหม 18 ครับ ใช่ไหม 18 ที่จะไปอยู่ที่แหลมฉบัง ใช่แล้วผมไม่รู้ว่าคือกลุ่มรถบรรทุกกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยเขาก็มีหลายกลุ่มบางกลุ่มก็มีเบสอยู่ที่นครสวรรค์ก็มีบางกลุ่มมีเบสอยู่ที่แหลมฉบังก็มีเนี่ยนะครับคือผมคิดว่าในสุดแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องคิดถึงภาพพวกนี้ให้มากๆว่าเมื่อราคาน้ำมันหน้าปั๊มมันแพงแล้วน้ำมันหน้าปั๊มขาดเนี่ยกลุ่มขนส่งจะเดือดร้อนที่สุดนะครับกลุ่มรถบรรทุกจะเดือดร้อนที่สุดและกลุ่มรถทัวร์จะเดือดร้อนที่สุดซึ่งกลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานนะครับถ้ารถบรรทุกวิ่งไม่ได้ถ้ารถขนส่งวิ่งไม่ได้ถ้ารถทัวร์วิ่งไม่ได้ประเทศนี้ช็อตแล้วนะครับ ช็อตครับ ช็อตแล้วนะครับ ช็อตครับ แล้วจะเป็นเรื่องใหญ่มากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลอย่าทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นๆนะครับผมยังไม่ได้ยินพูดตรงๆผมก็ไม่อยากว่าคุณสุภจีเยอะแต่ต้องว่า เดี๋ยวมี ใช่ไหมครับคือ มีข้อมูลจากคุณสุปจีครับ คุณสุปจีเนี่ยนะครับเป็นคนหายนานเกินไปแล้วนะครับคืออย่าอ้างว่าเป็นรัฐบาลรักษาการทำอะไรไม่ได้ การเป็นรัฐบาลรักษาการก็ทำอะไรได้ เอา เย งี้ อะมาก อาจารย์ไหนพูดถึงคุณสุปจีนะฮะคุณผู้ชมครับ เมื่อ 9 โมงเช้าที่ผ่านมา ครับ นักข่าวก็เลยไปถามคุณสุปจีนะถามคุณสุปจีเรื่องปั๊มน้ำมันติดป้ายน้ำมันหมดนี่แหละครับว่าอย่างไรคุณสุปจีตอบกลับบอกว่าต้องให้กระทรวงพลังงานเป็นผู้ชี้แจงไปดูฮะไปดู พอจะอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้ที่ติดป้ายกันว่าหมดเนี่ยค่ะแต่ว่าจะอธิบายประชาชนว่าเดี๋ยวตอนนี้น้ำมันมันอยู่ในตรงไหนนะเดี๋ยวมันจะไปยังไงต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรหมดค่ะน้ำมัน ว่าการติดป้ายที่ปั๊มอะค่ะว่า อันนี้นะคะก็ต้องเดี๋ยวต้องขอให้ทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานช่วยละกันเพราะว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยไม่ได้เป็นของพาณิชย์ก็คือว่าเมื่อมีการประกาศราคาน้ำมันนี้เขามีขายกันราคานี้หรือไม่เราช่วยดูเต็มที่อยู่แล้วอยู่ในคณะกรรมการที่ทางกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งเห็นประกาศไปแล้วเมื่อ2 วันที่แล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เราประชุมสบกแต่ว่าปั๊มที่หมดเนี่ยต้องขอให้ทางพลังงานอธิบายเข้าใจว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส่งรอบไม่พอหรือว่าประชาชนอาจจะมีความตระหนกแล้วก็ไปเติมกันมากมายอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็อันนั้นเดี๋ยวขออนุญาตในส่วนที่ให้ทางพลังงานช่วยตอบแต่ในของเราก็ควรจะไปดูในเรื่องของราคาถ้าประกาศเป็นอะไรปั๊บราคาควรจะต้องเป็นเท่านั้นถ้ามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องทางนั้นแล้วเราไม่รู้ก็ช่วยแจ้งมาด้วยนะคะ1569ถ้าทราบเราก็จะเข้าไปจัดการเลยทันที จะให้ นี่ครับท่านสุปจีตอบว่าต้องให้กระทรวงพลังงานเป็นผู้ชี้แจงนะครับเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ดูแค่เรื่องของราคาหน้าปั๊มแต่มันก็สะท้อนอะไรบางอย่าง ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีการตั้งวอลลุ่มหรือเปล่าที่คุยเรื่องนี้ที่ทุกคนเวลาตั้งวอลลุ่มทุกคนจะต้องเข้าใจเรื่องไปพร้อมๆกันในทางเดียวกันสื่อสารออกมาให้ชัดเจนแต่ฟังดูเหมือนว่าต่างคนต่างทำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่ผมกำลังวิเคราะห์ในสิ่งที่ท่านตอบมานะฮะว่าต่างคนต่างทำงานไม่เกี่ยวข้องตัวใครตัวมันหรือเปล่าผมว่าจะใช้คำไหนดี ต่างคนต่างทำงานเพราะว่าในวันจันทร์ก็มีการประชุมศูนย์นี้ที่ทำเนียบแล้วคุณสุภจีก็อยู่นะครับผมว่าทำงานต่างคนต่างทำหรือเปล่าไม่รู้แต่วันในที่ประชุมเนี่ยอยู่ด้วยกันมันการบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานเนี่ยผมว่าก็คือนักการเมืองตอบนะครับคือคุณอยู่ในครม.เดียวกันคุณเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันแต่พอมีเรื่องน้ำมันคุณบอกให้กระทรวงพลังงานตอบคือวันนี้คุณสุภจีตอบแบบอันนี้อาจารย์วันอาจจะแบ่งหน้าที่การทำงานแต่ว่าพอถึงเวลาที่จะต้องชี้แจงร่วมกันเนี่ยตอนนี้คือยังไม่มีใครมาชี้แจงในประเด็นที่จะตอบคำถามประชาชนได้ชัดเจนหรือว่าไปในทิศทางที่ควรจะต้องเป็นนะคะทุกคนตอบในส่วนของที่ตัวเองรับผิดชอบหมด แล้วก็บอกว่า
ฉันจัดการกับปัญหาที่ฉันรับผิดชอบหมดแล้ว แต่ว่าแล้วภาพแล้วปัญหาใหญ่ที่มันยังไม่ได้แก้มันยังหาคนที่ตอบให้กับคำถามเรายังไม่ได้นะคะแต่ทุกคนตอบนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่ตอบนะทั้งพลังงานทั้งพาณิชย์ทุกคนตอบหมดเลยแล้วก็ตอบว่า ให้ไปถามอีกคนนึง แก้ไขอยู่ปรับปรุงอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้คำตอบอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากทราบมากกว่าว่าคำตอบจริง ๆ แล้วเพื่อที่จะได้ประชาชนจะได้รู้ทิศทางว่าจะต้องทำยังไงต่อ หรือว่าขาดแคลนแล้วเราก็หน้าที่ของรัฐบาลคืออะไรเราก็จะได้ไม่โวยหรือว่าถ้าเราโวยเราจะโวยในระดับไหน หรือไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นทุกคนเดือดร้อนทุกคนลุกขึ้นมาโวยวายมันก็จะเกิดปัญหาในประเทศซึ่งเราไม่ได้อยากให้เกิดภาพนั้น แต่ว่าถ้าทุกคนรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบแล้ว ความรับผิดชอบที่มีต่อประชาชนอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น หรือว่าเราฟังสบคอย่างเดียว จบเลยไม่ต้องไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีต่างๆ ก็คือให้นักข่าวรวมตัวที่สบคแถลงทุกวัน ไม่ได้หรอกครับ เป็นเวลาพอแถลงเสร็จปุ๊บแล้วถามสบคเลยคำถามที่เราจะถามเราถามแล้วให้สบคเป็นคนตอบ มันจะได้มีone channel ไงมีช่องทางในการที่จะรับข่าวสารแบบถูกต้องแบบจริง ๆ และสามารถตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยนะ คือผมว่าคำตอบที่ถูกต้องไม่จำเป็นจะต้องมาจากการแถลงของช่องทางเดียวใช่ไหมครับมันมาจากหลายช่องทางก็ได้นะครับนั่นก็คือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทุกคนก็ต้องอยู่ในสบคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีกับสบคต้องมีข้อมูลชุดเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยคุณแถลงหลายครั้งไม่เป็นปัญหา ตอบหลายครั้งไม่เป็นปัญหาถ้าข้อมูลมีเอกภาพ แต่ว่าสำหรับการตอบหลายครั้งที่จะเป็นปัญหาคือตอบหลายครั้งแล้วคำตอบไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน หรือตอบหลายครั้งแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นการปัดความรับผิดชอบอย่างสมมติกรณีคุณสุภจีเนี่ยนะครับผมคิดว่าคุณสุภจีเรื่องที่เขาถามเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระทรวงพลังงานตอบเท่านั้นนะครับเรื่องปัญหาราคาพลังงานน้ำมันขาดแคลนเนี่ยรัฐมนตรีทุกคนมีหน้าที่สร้างความมั่นใจให้ประชาชนได้ มันไม่ได้เป็นหน้าที่ที่เฉพาะรัฐมนตรีพลังงานต้องพูด รัฐมนตรีคนไหนก็พูดได้นะครับอันที่สองที่ผมคิดว่าคนที่จะต้องสำคัญที่สุดเรื่องนี้คือคุณอนุทินเนี่ยนะครับก็เข้าข่ายคนหายเหมือนกันวันนี้คุณอนุทินต้องพูดให้มากกว่านี้เพราะว่าจะเป็นสุภจีจะเป็นรัฐมนตรีพลังงานจะเป็นใครก็ตามถ้าไม่ใช่นายกเนี่ยนะครับคนเชื่อไม่เท่านายกพูดนั้นนายกเนี่ยต้องเป็นคนที่พูดให้คนเชื่อมั่นให้มากที่สุดนะวันนี้ถ้าคุณอนุทินอยากเป็นผู้นำประเทศนี่คือเวลาที่คุณจะได้แสดงความเป็นผู้นำแล้วอะนะครับน้ำมันจะเอายังไงของแพงจะเอายังไงรัฐมนตรีแต่ละคนพูดแต่นายกต้องพูดและนายกต้องทำให้เห็นว่ารัฐนาวาชุดนี้ผมอนุทินชาญวีรกุลภูมิใจไทยนะครับ หรือ200 ที่นั่ง ด้วยความเป็นธรรมหรือเขารอรัฐบาลชุดใหม่เป็นทางการตอนนี้รักษาการ มันไม่จำเป็นต้องรอนี่มันคืองานที่มันทำได้ต่อให้เป็นรัฐบาลรักษาการนะครับความเดือดร้อนของประชาชนมันไม่ต้องรอครับ ไม่ผมไม่รู้แน่นอนแหละผม ใช่ไหม ไม่อยากให้เราแต่ผมกำลังคิดอยู่ไงว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่ ไม่รัฐมนตรีหลังจากนี้ก็คนเดิมเกือบทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าไม่จำเป็นต้องรองานความเดือดร้อนเป็นงานรูทีนนะครับการบริหารเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องรูทีนเพราะฉะนั้นมันรอไม่ได้ไงนั้นคุณอนุทินเนี่ยต้องแสดงความเป็นผู้นำให้มากกว่านี้ความเชื่อมั่นของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญตอนนี้นะคะ ใช่ สำหรับประเทศคือขอโทษนะคะอาจารย์ในเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะเคว้งคว้างอยู่ไม่ได้ หรือเราจะฟังคนนี้ทีฟังคนนี้ทีแต่ว่าแล้วเราต้องไปทางไหนอะเราก็ประหยัดอยู่ไงเราใช้มหาลัยก็ประกาศว่าจะต้องช่วยกันประหยัดพลังงานมีมาตรการต่างๆแต่ว่ามาตรการจริงๆที่เราควรจะเป็นอ่ะมันไม่เห็นไงทุกคนวาดภาพแล้วทุกคนก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะช่วยอ่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะจะให้เราช่วยแล้วคนที่ต้องการให้เราช่วยเนี่ยบอกเราหรือยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอันนั้นนะคะใช่แม้แต่รายการถกไม่เถียงเราก็ช่วยนะครับ ครับ เพราะปกติเราจะจบรายการประมาณสัก 17:30 นาทีเราจบรายการเร็วขึ้นเพื่อประหยัดพลังงานอันนี้คือประกาศไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับว่าเราจะช่วยด้วยการย่นเวลา ให้จบรายการเร็วขึ้นจะได้ประหยัดพลังงานช่วยกัน โอเคครับ จริงๆเรื่องนี้จริงๆคิดอย่างนั้นนะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะจะทำยังไงอ่ะใช่ป่ะนี่ผมอีกก้าวเดียวผมบอกทีมมาให้ไม่ต้องใส่สูตรแล้ว ไม่คุณก็ปิดไฟให้เบาลงแล้วเอาเทียนมาตั้ง ไม่ต้องใส่สูตรจัดรายการแล้วเดี๋ยวไมค์มันไม่มีที่ติด ไม่แต่ถอดสูตรมันไม่ช่วยอะไรไฟก็เท่าเดิมแอร์ก็เปิดเหมือนเดิมอะครับ ทำเหมือนรัฐบาลนะครับทำเป็นถอดเสื้อแต่แอร์เปิดเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับแต่ผม เหตุผลที่ต้องเปิดแอร์เพราะว่าไฟมันเยอะ ใช่ ครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆมันต้องมีความเย็นไม่งั้นเดี๋ยวมันร้อนมันโอเวอร์ฮีทมันพัง ใช่เพราะฉะนั้นจัดยาวได้ครับไม่เป็นไรหรอกครับเราให้ข้อมูลข่าวสารครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้มันมีผลกระทบอีกอันหนึ่งที่เชื่อว่ามันจะถึงขั้นวิกฤตที่พุ่งตรงถึงประเทศไทยด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับท่าเรือฟูไจราของ UAE ครับซึ่งตั้งอยู่นอก
ช่องแคบฮอร์มุสนะฮะถูกโจมตีจนต้องระงับการโหลดน้ำมันดิบชั่วคราวคุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ท่าเรือฟูไจาร่าเนี่ยมันมีความสำคัญกับประเทศไทยอย่างไรผมก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับท่าเรือแห่งนี้เป็นจุดส่งออกน้ำมันดิบเกรดพรีเมียมเลยนะครับเกรดพรีเมียมที่เรียกว่า Murban Oil ก็คือน้ำมันดิบชนิดเบากรรมฐานต่ำซึ่งโรงกลั่นทั่วโลกมีความต้องการสูงมากนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือปกติแล้วท่าเรือฟูไจาร่าแห่งนี้เปรียบเสมือนทางด่วนหรือทางออกฉุกเฉินที่ทำให้เรือส่งน้ำมันของ UAE เนี่ยไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปแออัดในช่องแคบฮอร์มุสครับซึ่งน้ำมันที่ส่งออกจากท่าเรือนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือน้ำมันดิบมอร์เบนน้ำมันดิบเมอร์เบนนี่นะครับซึ่งมีการส่งออกสูงถึงวันละเกือบ1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับพอท่าเรือถูกโจมตีแล้วต้องหยุดชะงักมันก็เหมือนกับทางด่วนถูกปิดตายน้ำมันดิบปริมาณมหาศาลตรงนี้ก็จะถูกดึงหายออกไปจากตลาดโลกทันทีทำให้ของมันขาดจากตลาดครับซึ่งประเด็นสำคัญก็คือโรงกลั่นน้ำมันในไทยหลายแห่งครับอาจารย์ทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับถูกออกแบบและสร้างเครื่องจักรมาเพื่อรับวัตถุดิบเกรด A ชนิดนี้โดยเฉพาะแล้วพอแหล่งผลิตหลักมีปัญหาแถมเส้นทางขนส่งก็เสี่ยงภัยสงครามอีกมันทำให้ประเทศเราตกอยู่ในความเปราะบางทันทีครับเพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะหาน้ำมันมาเติมคลังสำรองไม่ทันใช้ภายในประเทศครับปัญหานี้มันคือปัญหาระดับโลกและไทยก็พึ่งน้ำมันตรงนี้จากท่าเรือฟูไจาร่าคำถามก็คือรัฐบาลเราทำอะไรแล้วหรือยังกับประเด็นนี้เพราะเขาเพิ่งโดนโจมตีไปนะฮะจนเขาปิดใช่ไหมข้อมูลถูกป่ะเขาปิดป่ะระงับการโหลดน้ำมันดิบชั่วคราวนี่คือหัวใจอีกหัวใจหนึ่งของน้ำมันดิบที่จะมาประเทศไทยนะอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์พรพันธ์คุณผู้ชมก็เท่ากับว่ายังไงครับผมว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ตั้งหลักว่าจะเจออะไรแบบนี้แล้วถึงตั้งหลักก็เป็นเรื่องที่เราคุมไม่ได้แล้วเพราะว่าคือผมคิดว่าอย่างนี้นะครับมันย้อนไปตั้งแต่ตอนที่สหรัฐเข้าไปโจมตีเกาะคลาร์กนะครับคลาร์กเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สหรัฐโจมตีบางคนเขาคิดว่าคลาร์กเนี่ยเป็นแค่คลังน้ำมันแต่จริงๆไม่ใช่มันคือโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับน้ำมันของอิหร่านมีกี่เกรดนะครับทำที่เกาะคลาร์กยังไงเนี่ยมันกระทบหมดเพราะฉะนั้นวันนี้อิหร่านกับการโจมตีที่ท่าเรือที่ฟูไจาร่าเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้โจมตีแบบเปะปะเขาโจมตีเพราะเขารู้ว่าการโจมตีตัวนี้มันจะทำให้เกิดการช็อตของระบบการกลั่นสาระสำคัญของการโจมตีในเคสนี้ไม่ใช่เรื่องของการทำให้ระบบน้ำมันส่งออกมันช็อตแต่ว่ามันทำให้ระบบการกลั่นมันช็อตเพราะมันทำลายโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกับที่อเมริกาไปทำลายที่เกาะคลาร์กนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ตั้งหลักแล้วถึงตั้งหลักก็เกินความสามารถของเรามันถึงกลับไปสู่เรื่องที่ผมถามไงครับว่าเวลารัฐบาลบอกว่าเรามีน้ำมันในสต็อกเท่านั้นเท่านี้เนี่ยได้คิดถึงการประเมินความเสี่ยงเรื่องนี้ไหมอาจารย์ก็ที่เราคุยกันไงว่ารัฐบาลบอกน้ำมันมันมีเพียงพอแต่ทำไมหน้าปั๊มมันไม่มีก็เราก็วิเคราะห์กันอยู่ตรงนี้ไงว่าสุดท้ายเนี่ยเพราะอะไรมันมีคนกักอยู่ไงใช่เอาพูดตรงๆใช่ไหมล่ะมันมีคนรออะไรกักไว้แล้วรอราคาขึ้นหรือเปล่าอันเนี้ยในกรณีของฟูไจาร่าเนี่ยค่ะถ้าดูคืออันนี้มันนอกเกิน101 วันเกินช่วงเวลาที่รัฐบาลกำหนดแล้วเพราะว่าสาเหตุก่อนนะคะก็คือที่อิหร่านโจมตีก็คือตามที่เขาประกาศไว้แหละว่าถ้าคุณโจมตีคือโต้ตอบแบบถ้าคุณโจมตีอะไรฉันก็จะโจมตีสิ่งนั้นกลับนะคะก็แปลว่าถ้าคุณโจมตีในเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานฉันก็จะทำแบบนั้นถ้าคุณโจมตีในเรื่องของเศรษฐกิจฉันก็จะทำเศรษฐกิจของคุณเพราะฉะนั้นก็คือเป็นภาพที่เราเห็นอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันเหนือการคาดหรือว่าการควบคุมของเรานะคะแต่ว่าพอเหนือเกินการคาดการควบคุมของเราแล้วเนี่ยนะคะ101 วันที่รัฐบาลว่าคงไม่ได้คิดว่าตรงนี้จะได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญการโจมตีของอิหร่านเนี่ยค่ะอิหร่านเขาไม่ได้โจมตีสเปซสปะอย่างเดียวแต่ว่ายุทธศาสตร์ที่ว่าเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์เพื่อที่จะตอบโต้อย่างเดียวแต่เป็นลักษณะของการบีบแล้วก็การบีบสหรัฐอเมริกานะคะบีบอิสราเอลว่าจะทำยังไงต่อกับเหตุการณ์อันนี้ซึ่งคำตอบที่เขาอยากจะได้ก็คือว่าเป็นไปตามที่เขาบอกว่าจะยุติด้วยเหตุผล1 2 3ที่ประธานาธิบดีได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะอันที่2ก็คือว่าในเชิงยุทธศาสตร์นะคะการที่ได้รับผลกระทบกันทั้งโลกนะคะแทนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเรียกร้องให้คนไป
ไปช่วยโจมตีอิหร่านเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตรงกันข้ามว่าควรจะยุติได้หรือยังหรือควรจะต้องแก้ปัญหายังไง หรือว่ากลุ่มในประเทศกัฟเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อจะปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วก็จะกระทบทั่วโลกหรือว่าจะยังไง ซึ่งอันเนี้ยดิฉันมองว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอิหร่านที่อิหร่านเขารู้จักตัวเองค่ะแต่เราอะไม่รู้จักอิหร่านอิหร่านเขารู้จักว่าเขาในรอบ40 ปีที่40 กว่าปีที่ผ่านมาเขามีอะไรที่เขาจะต้องปรับปรุงมีอะไรที่เขาจะต้องเผชิญเขารู้จักตัวเขาแต่เราอะไม่รู้จักเขาแล้วเราก็เลยประเมินรวมทั้งสหรัฐอเมริกายิ่งโดยไม่ใช่รวมทั้งสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลเนี่ยแหละประเมินเขาแบบที่ไม่รู้จักเขานะคะมันก็เลยเป็นภาพที่เกิดขึ้น ประเด็นนี้น่าคิดนะอาจารย์ผมว่าประเด็นนี้คือสรุปแล้วสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลอาจจะไม่รู้จริงๆว่าศักยภาพของอิหร่านโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอขนาดเราบอมกันแบบนึกออกว่าถล่มกันไม่รู้เป็นพันจุดเนี่ยถล่มกันมากี่วันแล้วเนี่ยเขายังอยู่ได้ผมว่าก็มีแล้วเขาโดดเดี่ยวดายด้วยนะเขาไม่ใช่ว่ามีพันธมิตรแบบโอ้โหช่วยกันเหมือนเขาโดนลุมสกรรมอยู่เขาก็ยังอยู่ได้ใช่ผมว่าอเมริกามีปัญหาเรื่องการ underestimate ศักยภาพอิหร่านนะครับเพราะว่านะครับตัวเองก็ความสัมพันธ์กับอิหร่านก็ไม่ดีโอเคบางคนอาจจะบอกว่าเขาจะมีข่าวกรองอะไรแต่การที่คุณมีเรื่องกับอิหร่านมาครึ่งศตวรรษเนี่ยนะครับผมว่าการเข้าถึงข้อมูลต่างๆในอิหร่านเนี่ยของสหรัฐนี่น้อยอยู่แล้วดังนั้นผมว่าการประเมินอิหร่านผิดเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญแน่นอนซึ่งไม่ใช่เรื่องที่อเมริกาไม่เคยเกิดนะครับไปทำสงครามเวียดนามก็เกิดปัญหาแบบนี้นะครับว่าคิดว่าไปแป๊บเดียวจบล่อไปเป็นไม่จบนะครับในอิรักก็นานกว่าจะจบในซีเรียก็นานกว่าจะจบเพราะฉะนั้นอเมริกามีปัญหาแบบนี้ตลอดคือ underestimate ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ overestimate ฝ่ายตัวเองไม่เคยเปลี่ยนนะครับหรือว่าเขาจงใจ underestimate จงใจ underestimate เพื่อที่จะลากอะไรบางอย่างเพราะอย่าลืมว่าเขาได้ประโยชน์จากการทำสงครามเป็นไปได้สหรัฐเองเขาได้ประโยชน์เป็นไปได้แล้วอย่าลืมตรงไปตรงมาอย่าลืมด้วยว่าอเมริกาเป็นประเทศที่มันมีสิ่งหนึ่งที่หลายประเทศไม่มีคือการมีสิ่งที่เรียกว่า military industry complex ก็คือกลุ่มทุนทหารกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกลุ่มค้าที่เป็นธุรกิจใหญ่มากที่สนับสนุนประธานาธิบดีฝั่งริพับลิกันนะครับสปอนเซอร์หลักของริพับลิกันคือกลุ่มทุนที่เป็นmilitary industry complex ถูกครับซึ่งได้ประโยชน์จากการเอาสงครามเนี่ยเป็นโชว์เคสของอาวุธทันสมัยเป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้านะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งท่ามกลางสงครามนะฮะอาจารย์ทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับได้รับผลกระทบทั่วหน้าใช่ไหมครับแต่มีประเทศหนึ่งครับอาจจะเป็นประเทศส้มหล่นหรือเปล่าใครครับรัสเซียครับใช่ไหมอาจจะเป็นของขวัญให้กับรัสเซียหรือเปล่านึกออกไหมฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะสงครามมันก็จะมีผู้ที่เสียผลประโยชน์และผู้ที่ได้ผลประโยชน์นะครับในรัสเซียเนี่ยแน่นอนเขาแบ็กอิหร่านอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแต่เขาได้ประโยชน์ตรงนี้เพิ่มขึ้นเพราะอะไรครับน้ำมันจากตะวันออกกลางส่งออกไม่ได้จีนและอินเดียหันมานำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพิ่มแบบมหาศาลนะฮะอินเดียเพิ่มขึ้น 38%จีนนี่เพิ่มขึ้นประมาณ 48% เลยนะฮะนำเข้าจากรัสเซียทำให้รัสเซียเนี่ยมีรายได้ไปทำสงครามกับยูเครนต่อครับคำถามก็คือว่านี่เป็นการเตะหมูเข้าปากยื่นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัสเซียไปทำสงครามต่อหรือไม่อันเนี้ยเราจะต้องประเมินกันนะครับแต่มีรายงานเมื่อช่วงเช้าราวๆประมาณสัก10 โมงกว่าออกมานะครับท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งท่านอยู่ระหว่างการเดินทางนะไปที่ประเทศออสเตรียนะถึงกรุงเวียนนานี่นะครับหารือกับทางรัสเซียแล้วครับเพื่ออะไรฮะเจรจาซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียเช่นเดียวกันครับก็ต้องติดตามว่าการเจรจาจะสำเร็จหรือไม่อย่างที่ผมบอกครับผมพูดนะผมเชื่อว่ารัฐบาลทำงานหลังบ้านอยู่เพื่อที่จะไปหาแหล่งน้ำมันที่อื่นแหละแต่อย่างที่ผมบอกไปแหล่งน้ำมันที่อื่นไม่ได้แปลว่าเข้ามาแล้วราคาน้ำมันก็จะโอ้โหกลับมาสู่ราคาปกติไม่ใช่แต่อาจจะแพงขึ้นหน่อยครับถูกต้องไหมครับแต่อย่างน้อยมันไม่ขาดนึกออกว่าหรือขาดน้อยซึ่งมันก็จะเป็นลดภาระของรัฐบาลในการอุ้มกองทุนน้ำมันใช่ซึ่งอันนี้ท่านศรีศักดิ์ท่านเดินหน้าตรงนี้นะฮะคุยกับรัสเซียซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียนะถูกต้องไหมเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียอิหร่านกับสหรัฐนะฮะแล้วก็อิสราเอลด้วยทางจีนด้วยเราเป็นพันธมิตรกับทุกคนอันนี้เป็นนโยบายที่ดีของประเทศไทยนะคะถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของไทยหลายๆประเทศก็จะตั้งคำถามนะคะว่านโยบายการต่างประเทศของเราเป็นยังไงนโยบายการต่างประเทศของเราก็คือว่าเรานึกถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญเราไม่ได้ต้องชัดเจนว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหนแต่เราชัดเจนในเรื่องผลประโยชน์ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็เห็นภาพของการเจรจาของรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งในเรื่องใน
ทุกๆมิติอะทุก ๆ เรื่องก็ว่าได้ไม่เฉพาะแต่เรื่องน้ำมันนะคะซึ่งอันเนี้ยมองว่าเป็นสิ่งที่น่าที่ดีของรัฐบาลในการที่จะทำให้เห็นว่าเรามันคือจุดยืนของเราเนี่ยแหละในการที่เรามีพันธมิตรแล้วเราก็ไม่ได้เลือกข้างนะซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะถ้ากรณีของการซื้อน้ำมันของรัสเซียแล้วสามารถที่มาช่วยแก้ปัญหาภายในประเทศได้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องทำความเข้าใจกับสหรัฐด้วย ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ซื้ออะไรมากมายเพราะว่าสหรัฐ ใช่ อันนั้นอยู่เรื่องพึ่มอยู่กับ ใช่ ไทย เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งซ้อนเข้ามา ใช่ อันนี้เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่ทางด้านของท่านศรีศักดิ์นี่แหละครับ ครับ ผมเชื่อว่าด้วยความสามารถของท่านนะฮะด้วยประสบการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าสามารถที่จะอย่างน้อยพูดคุยเจรจาเพื่อ แต่ก็เป็นโจทย์ เอาน้ำมันจากรัสเซีย เป็นโจทย์ที่ยาก ยาก เพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่หมูนะครับคือรัสเซียเองก็รู้ว่าตอนนี้ไทยต้องการน้ำมัน แล้วไทยเองคนก็รู้ว่าไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐที่แนบแน่นมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารัสเซียขายน้ำมันให้เราเนี่ยผมว่าคงต้องไปตามดูว่ารัสเซียจะขออะไรจากเราตอบแทน ค้าขายกับรัสเซียไม่เคยมีของฟรีนะครับ ก็ทุกประเทศแหละ เขาต้องขออะไรบางอย่าง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะขออะไรไง ภาพเราอะต้องชัดเจนว่าเราไม่เป็นพวกใครเราต้อง ใช่ ชัดเจนตรงนี้ว่าเราเป็นมิตรกับทุกประเทศเราไม่ได้หลายหัว แต่ว่าเราหัวเดียวนั่นแหละคือจุดยืนของประโยชน์ของประเทศเราแล้วเราก็พร้อมเป็นมิตรกับทุกคน ครับเราเป็นมิตรกับทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับมิตรนี่คือมิตรแท้นะครับเพื่อนนะฮะไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วคุณผู้ชมที่ทักว่าผมใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ คุณ นะ ใส่ทองใช่ไหมครับ มัน เนี่ย เป็นเสื้อ ทำไมผมดูเป็นทอง เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่าเป็นเสื้ออะไร แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับยังมีคำถามทิ้งท้ายหลายคนสงสัยเหมือนกันนะอาจารย์ศิโรจน์พูดแบบตรงไปตรงมาเรื่องของการเมืองไทยนะครับคือวันนี้คุณสรยุทธ์สัทธสนจินดานะฮะพิยุทธ์นะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอมีการพูดประโยคหนึ่งขึ้นมาไว้น่าสนใจก็คือพูดถึงพรรคประชาชนขยับน้อยมากขยับน้อยมากในเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าได้เห็นแกนนำออกมาหรือยังล่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งคุณสิริกัญญาอาจารย์ต้นเป็นต้นนะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องวิกฤตก็คือสงครามน้ำมันผมนึกว่าติดพันตั้งแต่สมัยยกมือ MOA ถ้าวันนี้นายกชื่อแพทองธารวันนี้จะเป็นยังไงสภาพจะเป็นยังไงจะเหลือไหมสถานการณ์ขนาดนี้จะเหลือไหมอาจจะเป็นเพราะพรรคประชาชนแพ้เลือกตั้งยังเมาหมัดอยู่มั้งนี่คือพี่สรยุทธ์ได้พูดเอาไว้นะครับอาจารย์ศิโรจน์คิดอย่างไรในประเด็นนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังอาจารย์นะครับผมขออนุญาตครับ ขายของก่อนฮะให้อาจารย์ได้ซึมซับ ประเด็นนี้ก่อนเพราะหลายคนก็ถามว่าอยากรู้เหลือเกินพรรคประชาชนทำไมเงียบจังเลยในครั้งนี้นะครับเนื่องจากอาจารย์ก็ติดตามเรื่องของการเมืองเนาะก็เลยต้องถามอาจารย์ศิโรจน์นะฮะ ครับ แต่ผมขอ Lady First ได้ไหมครับ ได้ครับ มอบนะฮะ Lady First ขอบคุณค่ะ ครับอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับ ผลิตภัณฑ์ My Basin นะครับเม็ดอมซิงค์ plus นะฮะผลิตภัณฑ์ My Basin จาก Greater Pharma นะครับที่มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์ plus วิตามินซีและ CoQ10 กลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์ plus ลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่น black currant เม็ดอมซิงค์ plus เบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอเรียกเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับนี่คือ My Basin ขอบคุณมากครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับซานตาคลอสขอหยิบของออกมาก่อนนะครับซานตาคลอสมีของมอบให้ด้วยนะหลังจากไมบาซินไปแล้วก็ต้องอ้วยอันโอสถครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับมอบให้อาจารย์ ค่ะ ครับอาจารย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้วยอันโอสถของดีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำวันนี้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นี่นะครับมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับมอบให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับผมบอกเลยนะฮะมาตรฐานสากลครับนี่คือยาท่าน้ำขาวครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับขออนุญาตนะฮะอาจารย์ทำกับข้าวไหม คุณแม่ท นี่ต้องมอบให้คุณแม่เลยนะฮะอาจารย์ฮะนี่มอบของดีนะฮะมอบให้คุณแม่นะครับผงปรุงรส
รสหนึ่งครับ ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณมากๆเลยนะครับ ครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึงฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์วางนี้ก่อนก็ได้ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับรถหนึ่งนะครับจะได้ใช่ครับโอเคขอบคุณฮะรถหนึ่งเห็นไหมนี่เห็นนะโอเคเห็นไหมอุ้ยขออภัย อุ้ย นี่ หล่นหมดเลย ได้ไหม อยากให้เราทำกับข้าวกินเร็ว เนี่ยทำกับข้าววางตรงนี้ ๆได้ครับ อาจารย์โทษที ได้เลยครับ วางตรงนี้ โอเคครับ นะครับขอบคุณมากครับ อันนี้ของดีเหมือนกัน ผมขอบอกเลยอาจารย์ อันนี้ให้กินเลยเหรอครับ อันนี้คือของดีเลย โอ้ จริง อันนี้เป็น Royal Brand Rich and Soft Sliced Bread ก็คือขนมปังชนิดแผ่นเนื้อนุ่มสไลด์หนานะครับ Farmhouse ครับ Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มนะครับ ที่สุดของ Farmhouse คุณภาพทุกคำครับ อร่อยพรีเมียม ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวันครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium ครับ นี่ฮะโฉมใหม่ด้วยนะฮะ ของดีครับขนมปังหอมทะลุถุงเลยเนี่ย ของดีครับ Farmhouse ขอบคุณมากๆนะครับ Farmhouse Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farmhouse นะครับ คุณภาพ ขอบคุณครับ ขอมอบให้อาจารย์ค นี่ รับ ตอนเช้าๆกินตอนเด็กๆเลยนะ แจกผมเลยฮะอาจารย์ ตอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook หน้า Facebook นะครับ Tero Digital พิมพ์คำว่า Tero Digital นะครับอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับซึ่งเรามี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนี่14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen นะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่านะแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะยังมีแบรนด์แชมป์ของ CJ Express อีกด้วยแบรนด์ Clean D ของ Big C เราก็ทำให้นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแบรนด์ Apps นะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับถ้าท่านสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆนะครับ Thai Detergent นี่นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคอุ้ยนี่ไงพูดเสร็จแล้วต้องมอบให้ด้วย อาจารย์ซักผ้าไหมฮะอย่าบอกนะคุณแม่ซัก โอ้โหดมากโหดจัดไม่กล้าตอบเลย ถูกต้องแล้วค่ะ เครื่อง ผม ซั ก็ ก ให้ที่บ้านซักผมไม่ได้ซักเองอาจารย์เครื่องซักผ้าไหมอาจารย์เครื่องซักผ้าโอเค คุณถามผมหน่อยดิเขาว่าซักผ้าเองไหม อาจารย์ซักผ้าเองไหม ผมซักผ้าเองครับ โอเคครับ ภูมิใจครับซักผ้าเองครับ มั่นใจครับหนึ่งคำถามผมขอเนี่ยอาจารย์พรพันธ์นะเดี๋ยวอาจารย์ถามอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์ประเด็นที่พี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาพี่ยุทธนะในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอถามหาพรรคประชาชนทำไมขยับน้อยมาก ในเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็น่าคิดอยู่นะอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับในสิ่งที่พี่ยุทธเขาตั้งข้อสังเกต คือผมว่าโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับเรื่องการบริหารประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ ครับ นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลบริหารแล้วมีปัญหานะครับฝ่ายค้านก็ควรจะมีหน้าที่ในการนำเสนอ ครับ วิสัยทัศน์มุมมองให้คนเห็นว่าถึงคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล คุณมีวิสัยทัศน์หรือคุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาประเทศอย่างไรนะครับแต่ต้องแยกว่าความรับผิดชอบของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลไม่เหมือนกัน ฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่ในการแก้ปัญหาเชิงปฏิบัตินะครับ execute เอาน้ำมันมาให้ได้นะครับฝ่ายค้านไม่ได้มีหน้าที่หรืออำนาจในการแก้ไขปัญหาเชิงปฏิบัติ เช่น ถ้าน้ำมันขาดแคลนเนี่ยฝ่ายค้านไปบอกรัฐบาลไม่ได้หรอกว่าทำยังไง แต่สิ่งที่ฝ่ายค้านทำได้คือพูดถึงการแก้ปัญหาระยะยาวที่ยั่งยืนเช่นนะครับพูดเรื่องของการที่ประเทศเราจะลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลยังไง อย่างเงี้ยเราพูดได้นะครับพูดถึงการพัฒนาพลังงานที่หมุนเวียนระยะยาวอย่างไร อย่างเงี้ยพูดได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าฝ่ายค้านก็มีภารกิจของตัวเองที่ต้องตอบในเวลาที่เกิดปัญหา แต่แน่นอนว่าภารกิจของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเป็นคนละชุดกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดถามผม ในครั้งนี้ในครั้งนี้ ในครั้งนี้ผม เรื่องของ คิดว่า น้ำมันมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ผมคิดว่าในความเป็นเรื่องใหญ่นะครับพรรคประชาชนก็อาจจะต้องทำให้คนเห็นว่าปัญหาน้ำมันขาดแคลนในมุมมองพรรคประชาชนมันเกิดจากอะไรกันแน่ เช่น สภาตอนนี้เปิดแล้ว สภาสามารถจะเป็นกลไกตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่คนไทยข้องใจวันนี้นะครับ โอเค น้ำมันทางบัญชีรัฐบาลบอกว่ามี100 วัน ตอนแรกบอกมี 90 วันจำนวนหนึ่งอยู่ระหว่างเดินทางเนี่ยวันนี้เมื่อสภาเปิดนะครับเราต้องใช้กลไกสภาในการทำให้ประชาชนว่าตกลงน้ำมันในประเทศที่มีจริง ๆ ที่ใช้ได้จริง ๆ ที่เติมได้จริงๆเนี่ยมันมีอยู่กี่วันข้อที่ 1 ข้อที่ 2 แล้วถ้าน้ำมันที่มันมีจริง ๆ ในประเทศเนี่ยมันพอทำไมน้ำมันหน้าปั๊มไม่มี
พอสภาเปิดผมคิดว่าฝ่ายค้านต้องตรวจสอบ ต้อง เรื่องนี้ ทำ ทันที ต้องทำ แล้วเรื่องนี้เป็นหน้าที่ฝ่ายค้านที่ทำได้ด้วย แล้วผมก็หวังว่าฝ่ายค้านอื่นไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือกล้าทำก็ต้องร่วมมือกันด้วยใช่ไหมเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานที่เรากำลังจะต้องจับโกหกว่าการที่น้ำมันหน้าปั๊มไม่พอเนี่ยถ้าไม่พอเพราะของขาดเราไม่ว่า แต่คนไทยกังวล 2 ข้อว่า 1 ของไม่ขาด แต่มีคนกักรอปล่อยเพื่อของแพง 2 ของไม่ขาด แต่คนไม่ปล่อยเพราะมีนโยบายที่ผิดพลาด นั่นคือวิธีบริหารนโยบายเหมือนเจ้าคุณปู่ว่าน้ำมันขาดแคลนเราต้องไม่ปล่อยน้ำมันเข้าตลาด ซึ่งอันนี้เป็นวิธีบริหารนโยบายที่ผิดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ยผมคิดว่าพอวันที่ 19โหวตนายกแล้วเนี่ยนะครับสัปดาห์ถัดไปสภาเปิดนะครับยื่นยติยื่นกระทู้เลยนะครับให้รัฐบาลมาตอบว่าตกลงเนี่ยปัญหาน้ำมันขาดเพราะอะไรนะครับและมันมีคนกักหรือไม่นะครับรวมทั้งนโยบายของรัฐบาลในการปล่อยน้ำมันสำรองเข้าประเทศนะครับเข้าระบบตลาดเนี่ยมีความผิดพลาดหรือเปล่า เพราะหลายประเทศมีปัญหาแบบนี้แต่รัฐเลือกปล่อยน้ำมันสำรองเข้าตลาดเพื่อลดพานิคนั่นคือหน้าที่ฝ่ายค้านเมื่อสภาเปิดที่จะต้องทำ โอเค แล้วผมมองว่ารัฐบาลจะให้ความร่วมมือจะต้องไม่มีดราม่าจากรัฐบาลว่าเฮ้ยคุณเป็นฝ่ายค้านคุณอย่ามาถามเยอะพวกผมรัฐบาลตั้งใจทำงาน ต้องไม่มีดราม่าแบบนี้จากรัฐบาลด้วยอย่างสิ้นเชิง วันนี้รู้สึกว่าทางด้านของพรรคประชาชนก็มีแถลงออกมาปะทางทีมงานเช็คให้ผม ใช่ มี ใช่ แถลงออกมาแล้วเนาะนะครับแต่ที่ผมถามไปก็คือดูมุมมองของอาจารย์ศิโรจน์ว่าสุดท้ายสุดอยากจะเห็นในสภาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้ ผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญนะอาจารย์พรพันธ์ว่าตอนนี้วิกฤตของประเทศ เราใช้คำว่าวิกฤตได้ไหมตอนนี้น่าจะ ได้ครับ ได้แล้ว ครับ เนาะ ได้ มองว่าอันเนี้ยค่ะเป็นวิกฤตที่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่ฉันไม่ใช่หน้าที่เธอละมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนจะต้องร่วมกัน แล้วก็จะในส่วนของฝ่ายค้านนะคะคือตอนนี้ทุกคนคือเข้าไปทำหน้าที่ที่จะต้องหน้าที่ฝ่ายค้านคืออะไรนะคะไม่ใช่ว่าตรวจสอบในสิ่งที่ถูกใจตัวเองอย่างเดียวไม่ใช่ แต่ว่าเป็นหน้าที่ต้องตรวจสอบเพื่อความถูกต้องความเหมาะสม แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ เพราะฉะนั้นในการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านนะคะก็คือต้องทำทุกเรื่องที่เป็นเรื่องปัญหาของประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นวิกฤตในตอนนี้ซึ่งเป็นโอกาสที่สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ควรที่จะต้องทำด้วยนะคะว่าสิ่งที่เหมาะสมคืออะไรนะคะปัญหาคืออะไรเหมาะสมที่จะต้องทำคืออะไรแก้ไขคืออะไรกลายเป็นว่าตอนนี้ฝ่ายค้านไม่เหมือนกับว่าตัวเองยังไม่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองที่เกี่ยวข้องในภาวะวิกฤตแบบนี้ตัวเองจะต้องทำอะไร หรือว่ายังรั้งรออะไรอยู่ หรือว่ายังไม่ใช่ประเด็นที่ตัวเองอยากจะทำหรือเปล่าก็เลยดูเหมือนกับว่ายังไม่ใช่รัฐบาลก็ยังไม่ใช่หรืออะไรคืออันนี้เขารออยู่หรือเปล่ารอเข้าสภาอย่างนี้อาจารย์มองไงไม่น่าจะต้องรอไหมคะเพราะว่าเราก็ต้องเติมน้ำมันแพงกันอยู่ทุกวันมองว่าคือกลายเป็นว่าหน้าที่มันไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ในมิติการเมืองอย่างเดียวอ่ะมันเป็นหน้าที่ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันกลายเป็นทุกคนหรือโดยเฉพาะฝ่ายค้านนะคะถ้าเราพูดถึงกรณีฝ่ายค้านเนี่ยเพิกเฉยกับหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำมองแค่ว่าจะรอเมื่อไหร่ที่สามารถที่จะพูดและเป็นประโยชน์กับตัวเองได้ค่อยทำหรือว่ามีผลทันทีกับตัวเองค่อยทำซึ่งอันนี้ดิฉันมองว่าไม่เหมาะสมนะคะความที่ภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยไปเป็นผู้แทนแล้วจะฝ่ายไหนก็ตามอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำอันนี้คือหน้าที่มากกว่ากลายเป็นในตอนนี้นี่พูดถึงหลักการนะว่าหลักการฝ่ายค้านคุณเป็นยังไงล่ะใช่แล้วก็พอพูดถึงหลักการแล้วแต่ในทางปฏิบัติไม่ทำนะคะก็แปลว่าหลักการคุณก็ยังไม่รับรู้ในทางปฏิบัติคุณก็ยังไม่ปฏิบัติด้วยซึ่งอันนี้มันก็นอกจากประชาชนจะแพนิคของแพงแล้วยังแพนิคว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนที่น่ากังวลมากกว่าที่อาจารย์ศิโรจน์บอกก็รอถ้าสมมติเกิดประชุมสภาเมื่อไหร่ก็ฝ่ายค้านก็คือผมว่าถ้าเกิดสภายังไม่เปิดฝ่ายค้านก็ทำได้อย่างมากคือพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคประชาชนหรือกล้าทำนะครับก็ทำได้เต็มที่คือพูดและเสนอความเห็นคือหน้าที่งานฝ่ายค้านมันทำได้แค่นี้คือถ้าสภาไม่เปิดคุณก็แสดงความเห็นนะครับประชาธิปัตย์แสดงความเห็นว่าคุณคิดยังไงประชาชนแสดงความเห็นว่าคุณคิดยังไงกล้าทำแสดงความเห็นว่ายังไงแล้วสังคมก็ฟังดูว่าฟังแล้วเขาท่าไหมแล้วความเป็นฝ่ายค้านมันทำได้แค่นี้แหละครับคือถ้าสภาไม่เปิดคุณพูดนะครับแต่ถ้าสภาเปิดคุณใช้สภาตรวจสอบโอเคได้ครับอำนาจเขามีอยู่แค่นี้นะครับถ้าคุณอยากให้มีอำนาจมากกว่านี้คุณต้องให้เขาไปเป็นรัฐบาลก็พูดถึงหลักการนะฮะทีมงานช่วยดูนิดนึงครับพอดีมันมีแถลงเห็นเขาออกมาพูดคุณไอติมออกมาพูดหรือเปล่าประเด็นเนี้ยนะช่วยหาผมนี่เพื่อความเป็นธรรมเดี๋ยวกลายเป็นว่าเรานำเสนอแล้วแต่ข้อเสนอแนะก็ยังดีใช่มีก็ยังดีรู้สึกมีการแถลงของคุณอิสรีใช่ไหมครับที่เป็นบัญชีรายชื่อได้เดี๋ยวเขาแถลงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่ได้ตามก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับ
มาฉลองครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงกันหน่อยนะครับ แฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดนะครับ กับบ็อกเซตนี้นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตขอก้มลงไปหยิบนิดนึง หายไปจากจอเนี่ยมานี่ครับ นี่คือบ็อกเซตครับฉลองครบรอบ 5 ปีครับสุดพรีเมียมนะฮะราคาเพียง 799 บาท ประกอบไปด้วย 3 ไอเทมสุด Exclusive นะครับเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ครับ 5th Anniversary Limited Edition นะฮะเสื้อคุณภาพสูงจากแบรนด์ Grand Sport ครับผลิตจากเนื้อผ้าไมโครฟิลาเมนต์สัมผัสพรีเมียมเส้นใยละเอียดนะครับนุ่มลื่นสบายผิวด้วยนวัตกรรม Moisture Wicking Technology นะครับมีไซส์ให้เลือก 9 ขนาดเลยนะครับตั้งแต่ XS XS จนถึง 5XL นะครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่ 2 ครับสติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพใครตั้งชื่อทินน้อยร้อยอาชีพขอบคุณมากๆนะครับของสะสมชิ้นพิเศษครับที่สร้างมาเพื่อฮีลใจคุณโดยเฉพาะนะครับด้วยไซส์มาตรฐานนะที่เหมาะสำหรับแปะหลังเคสมือถือแล็ปท็อปไดอารี่หรือแก้วน้ำใบโปรดของท่านก็สามารถติดได้นะครับเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูและยังมียาดมถกไม่เถียงรุ่นดมแล้วเถียงต่อได้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นยาดมรุ่นพิเศษฮะคุณผู้ชมตรามังกรทองหอมเย็นชื่นใจพร้อมยกระดับนะยาดมของคุณให้กลายเป็นแฟชั่นไอเทมด้วยนะครับด้วยดีไซน์สุด Exclusive สุดพิเศษนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับได้ร่วมกันทำบุญไปกับเราด้วยนะครับทุกคำสั่งซื้อของคุณร่วมสมทบทุน 10% หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรครับรีบหน่อยนะครับของมีจำนวนจำกัดเสื้อคือตัวนี้ครับเนี่ยฮะใส่สบายได้ผมใส่อยู่อาจารย์ ที่ใส่แล้วเหมือนมีทองใช่ไหมครับ ที่ใส่แล้วเหมือนมีทองตัวนี้แหละข้างหน้าเป็นอย่างนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้อาจารย์ ครับ นี่ since 2021 นี่นะฮะ 5 ปีครับ ผ้าดูนิ่มดีด้วย ดีฮะอาจารย์เนี่ยเมื่อวานนี้ขายดีมากเหรอเมื่อวานอ่ะวันแรกนะเมื่อวานนี้เราวันแรกเลยนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเป็นสินค้านำเข้ารอคุณนำออกนะฮะ สติ๊กเกอร์นี่อ๋อทำสติ๊กเกอร์ขายจริงๆ นี่ นะ ทินน้อยร้อยล้านนี่สติ๊กเกอร์จริงนะแปะได้นะแปะโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะ กี่รูป เนี่ย เนี่ย รูป 10 ถ้าเป็นรูปผมมันมี 10 รูป แล้วก็มีโลโก้เห็นไหมแล้วก็พวกถกใจคนค้นหมาป่าอะไรพวกนี้นี่ ใน10 รูปเนี่ยคุณทินชอบรูปตัวเองอันไหนที่สุด ชอบทุกรูปเลยอ่ะ เลือกสักรูปหนึ่งเนี่ยสมมติจะเลือกอันหนึงให้ลูกเนี่ยจะอันไหนลูกตัวเองก่อน ผมต้องการให้ลูกจริงๆอะผมกับลูกชอบเล่นตัวนี้ ชอบเล่นเขาเรียกว่าอะไรพวก หมาป่านะ ใช่ชอบแบบแห่ใส่กันผมกับลูกคนนี้อันนี้ ก็ดีอยู่เนาะ แลบลิ้นเนี่ย เด็กๆก็ เพราะว่า น่ชอบ ลิ้น นะ ลูกกับลิ้นผมนี่ยาวๆพอกันเลยนะ นี่นะครับ โทษนะครับอาจารย์ อันเนี้ยผมบอกได้เลยพิเศษสุดๆอีกอันหนึ่งเป็นไอเทมที่บอกว่าเป็นยาดมรุ่นพิเศษครับดมแล้วเถียงต่อได้ ถ้าคุณกำลังเถียงกับใคร แล้วคุณรู้สึกว่าคุณหมดกำลัง คุณดมแล้ว เถียงไม่ไหวแล้ว ได้ คุณดมตัวนี้ คุณเถียงต่อได้ทันทีครับ เป็นยาดมรุ่นพิเศษมันเป็นเคสใส่ยาดมนี่เป็นเคสฮะ เฮ้ย นี่แล้วข้างในเป็นยาดมสมุนไพรตามังกรทอง อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง เป็นเคสนี่อันนี้โทษนะมันซีลอยู่นะครับเราแกะเลยได้ป่ะไม่แกะก็ได้นี่นะนี่ฮะยาดมมังกรทองจากอ้วยอันโอสถครับนี่นี่ เพราะฉะนั้นซื้อเซตนี้ไปก็จะได้ยาดมข้างในด้วยเนาะ ใช่ครับอันนี้ใช้ reuse ได้ฮะแล้วก็มีที่คล้องเราคล้องแบบ เอามีที่คล้องด้วย นั่นแหละมีที่คล้องด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วถ้ายาดมผมหมดผมทำยังไงครับ ซื้อยาดมฮะอาจารย์ สนับสนุนเขาหน่อยอาจารย์แล้วในนี้ยังมีกล่องนี้กล่องทำมาเพื่อพิเศษนะฮะ ครับ ลายมือผมมากเลย ข้างในก็จะมีลายมือและลายเซ็นผมครับนี่ฮะทีมงานให้ผมเขียนเองแล้วผมเขียนดูด้วยลายมือผมเหมือนเด็กเลย อันนี้เขียนทุกอัน อ๋อ ด้วยมือหมดเลยไหม ไม่ครับมัน พิพ์ เขียนมาแล้วพิมพ์ อ๋อ ถ้าเขียนทุกอันผมไม่ไหวแล้วครับงานการไม่ต้องทำกันเลยนะหรืออยากจะให้ผมเขียนสดใส่กล่องใช่ไหมรีเควสมาได้รีเควสมาได้เดี๋ยวผมเขียนให้ อันนี้ยิ่งขายดีนะ แต่อย่าให้เขียนกรอนอะไรพวกนี้ผมไม่ไหวนะมันเขียนยาวไป สมมติแบบขอข้อความด้วยได้ไหม ข้อความ ได้นะออนดีมานได้อยู่นะ คือทีมงานไม่ปรึกษาผมเลยนะ ได้อย่างเดียวเลยนะแล้วถึงเวลาผมก็ทำอย่างเดียวเลย ใช่ นะ เพราะเขาไม่ต้องเป็นคนเขียนอยู่แล้วครับ ใช่ครับผมเป็นคนเขียนนี่คือความน่ารักของทีมงานผมไม่เถียงนะฮะผมบอกได้เลยครับลองดูครับ 799 บาทนะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะฮะบ็อกเซตฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับของดีสุดแรครับนะครับหมดรอบนี้ไม่มีผลิตเพิ่มนะฮะเราทำมาทั้งหมด 15 กล่องนะครับ น้อยจัดกลัวขายไม่ออกอาจารย์ เขียนได้เลย ผู้โดนตอนกลัวขายไม่ออกป่ะ เฮ้ยขายดีขายดีขายดี โอเคนิดเดียวสั้นๆพรรคประชาชนนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เป็นธรรมกับเขานะ ครับ อาจารย์พรรคประชาชนเสนอรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาวิกฤตน้ำมันไฟฟ้า และรัฐบาลต้องบอกความจริงกับประชาชนด้วยโอเค วันที่ 17 มีนาคมนี้ที่พรรคประชาชนนายวีรยุทธ์การจนะชูฉัตรรองหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงข่าวถึงวิกฤตการน้ำมันและความปั่นป่วนในตลาดพลังงาน จากผลกระทบความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยระบุว่าสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนและตื่นตระหนกของประชาชน เป็นเพราะรัฐบาลพยายามพูดกับสังคมที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ ดังนั้นรัฐบาลต้องมีความชัดเจนว่าจะเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มไหน มีปริมาณเท่าไหร่และแนวทางบริหารของกองทุนน้ำมันจะเอาอย่างไร จะพยุงราคาน้ำมันต่อไป หรือจะทยอยขยับราคา เพื่อส่งสัญญาณให้ประชาชนและภาคอุตสาหกรรมปรับตัว และในระยะ 2-6 เดือนข้างหน้านี้จะมีแนวทางรับมืออย่างไร และอีกปัญหาที่จะตามมาคือค่าไฟฟ้า จึงอยากให้รัฐบาลลดค่าไฟสำหรับกลุ่มเปราะบาง ขอให้รัฐบาลประกาศโควต้ารับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมจากหลังคาบ้านที่มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เป็นต้น อย่างไรก็ตามวิกฤตน้ำมันครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์การทำงานของรัฐบาล ทั้งกลุ่มบ้านใหญ่ และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ว่าจะต่อสู้เพื่อประชาชน หรือจะยอมรับผลประโยชน์ของกลุ่มเครือข่ายอิทธิพลครับแถลงจากพรรคประชาชนขอบคุณมากๆครับ แล้วก็มีพูดเรื่องไฟฟ้าด้วยนะว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยควบคุม ใช่ เรื่องไฟฟ้า เพราะว่าไฟฟ้าจะแพงจากเรื่องแก๊ส ครับผม มีการแถลงของคุณสุภโชติวันเดียว โอเคนะ กั ครั น บขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชมมาดูโหวตกันหน่อยฮะเราถามท่านว่าคุณได้รับผลกระทบจากสงครามตะวันออกกลางหรือยัง 88%โอ้ยได้รับผลกระทบแล้วนะครับ 12% ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับคนโหวตเข้ามาประมาณเท่าไหร่ 5-6,000 โหวตนะครับขอบคุณครับสำหรับการโหวตขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะติดตามสถานการณ์ต่อไป แล้วไปดูนะฮะว่าท่านเติมน้ำมันได้หรือเปล่า ครับ พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันต่อ ได้ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ ทั้งหมดนี้คือถงไปเถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ